ต้องมัดเมียงเปิ้นทำเฮียหล่นหายกินแก้กะหายในใจมนเศร้าน้ำตาย้อยยดมันเหลืออดแต่เรา12 เดือนเป็นคือเล้งพอหันห้องหวานข้าวมันยกตาลปั่นเฮือลูกเต้าเหล่าหลานปากันไปซื้ออย่าดักดานดื้อคือพ่อแม่เขาร้องขันข้าวขันน้ำทำตาลเตอะนอพ่อแม่เปิ้นรอขอเฮียสักหน่อยบ่ดีลืมบุญคุณหรือทำบุญเรียบร้อยโอละนอละนอเรียบร้อยโอละนอละนอเรียบร้อยโอละนอละนอเรียบร้อยเดือน12นั่งมองส่องหันแสงของนวลจันทร์พลันแสงเจิดจ้าเป็นวันปล่อยผีหนีออกจากป่าจ้ายมมาราชาตั้งกุณาปล่อยไปไปเพศขึ้นเมื่อบ่ฮือมันเหลือไผคือปิกขึ้นไปในจองหอห้องไปหับของกินตานจากวงวานพี่น้องสตาเป็ดจ้าบาปกาตุกขังหุยห้องเสียงดังยังแดนต่ำไปนรกกับภูมิไฟสุ่มเดือดไหมวิบากเป็นไปกรรมไผเว้นมันเพื่อวางรอฮับสำรับจังหันยติวงวานบ้านเหนือบ้านใต้หมู่พี่แปรสอดซอกเลาะหาตามห้มใหม่วิญญาณของแม่แวะมาหาลูกหลานวางมาฮับของตางข้าวหวานเสื้อผ้าลูกแม่อยู่ไหนจะได้มาจ้าแม่มานั่งท่าตั้งแต่เจ้าก่อนงานทรมานอยากตุกพลาดลูกก็ปากง่ายตั้งแต่ตายว้ำวายยังบ่ได้กินข้าวบ่มีไผตานหาถ้ามาเมินแต่เรายืนหาแจ้งวัดอาตาคัดหัวใจลูกแม่มีไหนแม่บ่ได้กินข้าวแม่เฝ้าคอยหามาตั้งแต่เจ้าประสงค์องค์เจ้าหยาดน้ำหมายตามข้าวปลาและจิ้นทั้งสิ้นของหวานแม่ยังบ่หันของตาลสักหน่อยแม่ท่าก้องหาน้ำตาแม่ย้อยหมู่ปนมาเตยกันหันเปิ้นได้เข้าของได้แต่ยืนมองน้ำตาน้องอาบน้ำใจเฮาพองตาพองจะลายแต่ว่าช่วยพอลูกลาเพื่อข้าสักกันควายมายาวๆลูกเต้าบ่จำจะเลยมองยามเวลางามอย่างอีแสนเวทนามาให้หาลูกมีลูกติดธุระก็ว่าบ่สนใจบ่ห่วงอะไรดวงให้แม่เจ้า
บะเยอะเตือนา มรดกต่อข้างเปล่าว่างอับสูญลูกหลานลืมคุณบ่นึกถึงคุณค่าตั้งแต่นี้ไปยาวไกลไปหน้าเพื่อสู่นาฬิกาตกตามเพียงดินไร้ของสิ่งทรัพย์อับจนทำกินมีแต่ข้าวมนทินหนี้สินเต็มบ้านมีแต่ความชิบหายภายในไหนก็การทำให้เวว่าเกิดโกลาหลทั่วทุกตำบลชุมชนหมู่บ้านล้นแล่นไปมาที่สาสีด้านห้วยห้องซอนซานวอนวานนานาท่านจะยมพิบาลโดยตันมาจับมัดกายาส่งโลกาลุ่มไตเพราะว่ามดเวลาจำเป็นต้องลาปอกไว้ยมพ่อบ้านเจ้าขาขอเวลาก่อนบอกเขาเจ้าขอร้อลูกแถมสักหน่อยยังบ่ได้กินอย่างสักเต้าเกิงก้อยน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำย้อยปลายใบเก็บไปต้องมาเลียเปื้อนถ้าเมียหล่นหายกินแก้กระหายในใจมวลเศร้าน้ำตาย้อยยดมันละอดแต่เรา12 เดือนเป็นฮือเล็งพอหันของหวานข้าวมันยกบ้านปั่นฮือลูกเต้าเหล่าหลานป้ากันไปซื้ออย่าได้ดักดานเดือคือพ่อแม่เขารอขันข้าวขันน้ำทำตามเตอะหนอพ่อแม่เปิ่นรอขอเฮียสักหน่อยบ่ที่ลืมบุญคุณคือทำบุญเรียบร้อยโอละนอเลยนอเรียบร้อยวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย12 เดือนเป็นเริกเล็งส่องหันแสงทองนวลจันทร์พลันแสงเจิดจ้าเป็นวันปล่อยผีนี่ออกจากป่าจ้ายมราชาท่านขุนนาปล่อยไปปล่อยเพศคืนเมื่อบ่ฮือมันเหลือไปคือปิกคืนไปในจองห่อห้องไปฮับของกินตานจากวงวานพี่น้องสตาเป็ดจ้าปลาปลาทุกขังหวยห้องเสียงดังยังเด่นต่ำไตพระโลกาภูไฟสุมเดือดไหมวิบากเป็นไฟกรรมให้เวรมันเว
บ้านใต้หมู่พี่เปรตสอดซ้อเลาะหาตามรุ่งใหม่วิญญาณของแม่แวะมาหาลูกหลานวางมาฮับของตาข้าวหวานเสื้อผ้าลูกแม่อยู่ไหนจะได้ว่ามาจ้าแม่มานั่งท่าตั้งแต่เจ้าก่อนงานทรมานยากทุกพลาดลูกกะตากงานตั้งแต่ตายบำไว้ยังบ่ได้กินข้าวบ่มีไผตันหาถ้ามาเมินแต่เรายืนผ้าแจ้งว่าอัตคัดหัวใจลูกแม่มีไหนแม่บ่ได้กินข้าวแม่เฝ้ากองหามาตั้งตาเจ้าประสงค์องค์เจ้าญาตินำมาให้ตาเข้าป่าและจิ้นทั้งสิ้นของหวานแม่ยังบ่หันของตาลสักน้อยแม่ทากองหาน้ำตาแม่ย้อยหมู่เปิ้นมาต้อยกันหันเปิ้นได้เข้าของแม่ได้แต่ยืนมองน้ำตาน้องใบหน้าช่วยเฮาพองตะคนเยอะหลายแต่ว่าช่วยพอลูกหลานคือขาสักกำควายมาเงาลูกเต้าบ่จำจะเลยมองยามเวลางามอย่างที่แสนเวทนามาให้หาลูกนี้ลูกติดธุระก็ว่าบ่สนใจบ่ห่วงอะไรดวงไทยแม่เจ้าหัวสนเสหาสุราน้ำเหล้ามัวกินปลากินข้าวเจ้าทำได้ลงคอปีในดึงเตื้อในเมื่อมาขอลูกแบ่งหน้างอบ่พอใครพอหน้าเอาไว้หันก่อนเติมเงินบ่เยอะเตื้อหน้ามรดกต่อข้างปลาว่างกับศูนย์ลูกหลานลืมคุ้มบ่นึกถึงคุณค่าตั้งแต่นี้ไปเหงาไก่ไปนาคือสู่นันกาตัวต่ำเปียงดินไรของสิ่งสักจนอับทำกินมีแต่ข้าวบนกินนี่สินเต็มบ้านมีแต่ความชิบหายภายในก็การกล่อมให้เวว่าเกิดโกลาหลทุกเขตตำบลชุมชนหมู่บ้านรถเล่นไปมาที่สาสีดาหุยห้องซอนซานบอนวานนานาท่านจ่ายยมพิบาลโดยตันมาหาจับมัดกายาส่งโลกาลุ่มไปเพราะว่าหมดเวลาจำเป็นต้องลาบอกว่า ยมพ่อบ้านเจ้าขาขอเวลาก่อนบอกเพราะเจ้าขอร้องลูกแถมสักหน่อยยังบ่ได้กินยาสักเต้าเกินก้อยน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำย่อยไปใบเก็บไปต้มมาเลียเปิ้นทำเมียหล่นกินแก้กระหายในใจมนเศร้าน้ำตาย้อยมดมันละอดเล่า12 เดือนเป็นคือเล้งพอหันของหวานข้าวมันยกตาลปั่น
อย่าได้ดักดันเด้อคือพ่อแม่เขาร้องขันข้าวขันน้ำทำตาลตะนอพ่อแม่เปิ้นรอขอเหียสักหน่อยบ่ได้ลืมบุญคุณคือทำบุญเรียบร้อยว้าฮ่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 าส่วนวันนี้เป็นวันสิงห์ใหญ่12 ปีคือเจ้าไปปล่อยวิญญาณสัมภเวสีเพื่อไปหาของกินของกันเดี๋ยวนี้12 เดือนเป่งเลิกเล็งสองหันแสงทองนวลจันทร์ฟังแสงเจิดจ้าเป็นวันปล่อยผีหนีออกจากป่าจ้ายงหน้าลาจ้าท่านคุณหน้าปล่อยไปปล่อยเพศขึ้นเมื่อบ่ฮือมันเหลือภัยคือปิดคืนไปในจองห้องให้รับของกินตาลจากวงวานปีน้องจะตาเป็ดจ้าบาปกาตุกขังหุยห้องเสียงดังยังแดนต่ำใต้นรกกะภูมิไฟสูมเดือดไหมวิบากเป็นใบกำไพเวนมันว่าหวังว่าฮับสำหรับจังหันญาติวงวานบ้านเหนือบ้านใต้หมู่พี่เพศสอดซอกเลาะหาตามป้อมไม้วิญญาณของแม่แวะมาหาลูกหลานมาฮับของกินตาลข้าวหวานเสื้อผ้าลูกแม่อยู่ไหนจะได้มาจ้าแม่มานั่งท่าตั้งแต่เจ้าก่อนงานทรมานอยากทุกข์พลาดลูกก็ตากเหยตั้งแต่ตายวางไว้ยังบ่ได้กินข้าวบ่มีไผต้านหามาเมินแต่เรายืนท่าแจงวัดอัตคัดหัวใจลูกแม่มีไหนแม่บ่ได้กินข้าวแม่เฝ้าพอหาตั้งแต่ตาเจ้าพระทรงองค์เจ้าหยาดน้ำไม้ตาเข้าป่าและกินทั้งสิ้นของหวานแม่ยังบ่หันของตาลสักหน่อยแม่เฝ้าพอหาน้ำตาแม่ป้อยหมู่เพื่อนมาด้วยกันปันยังได้เข้าของได้แต่ยืนมองน้ำตาน้องใบหน้าช่วยเฮาพ่องเตอะคนเยอะหลายแต่ว่าช่วยพอลูกลาคือขาสักกำควายมายาวๆลูกเต้าบ่จำจะเลยมองยามเวลายามอย่างอีแสนเวทนามาให้หาลูกลีลูกติดธุระกะว่าบ่สนใจปอบ่ห่วงอะไรดวงไทยแม่เจ้าไปส่วนเสหาสุรานำเหล้าเมากินปลากินข้าวเจ้ากลืนได้ลงคอ
ก่อนเตอะเงินมาเยอะเอื้อนา มรดกตกค้างป่าวางอับสูญลูกหลานลืมบุญคุณบ่นึกถึงคุณค่าตั้งแต่นี้ไปยาวไกลไปนะคือสู่นันกาตกต่ำเพียงดินไรเข้าของสินทรัพย์จนอับทำกินมีแต่ข้าวมนทินมีสินเต็มบ้านมีแต่ความชิบหายภายในก่อกันทำให้เวว่าเกิดคนละหนทั่วทุกตำบลชุมชนหมู่บ้านหล่นเล่นไปมาที่สาสีด้านห้องหุยสองสานมองว่านานาท่านชายมพิบาลต้อยตันมาหาจับมัดกายาส่งโลกาลมไตเพราะว่าหมดเวลาจำเป็นต้องลาพ่อควายยมพาบ้านเจ้าขาขอเวลาก่อนบอกข้าเจ้าขอรอลูกแถมสักหน่อยยังบ่ได้กินยังสักเต้าเกิงก้อยน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำย้อยปลายใบเก็บใบตองมาเลียเปิ่นทำเหี่ยหล่นหายกินแค่กะหายในใจมนเศร้าน้ำตาย้อยหยดมันเหลืออดแต่เรา12 เดือนเต็งคือเล้งพอหันของหวานข้าวมันยกตาลปั่นลูกเต้าเหล่าหลานปากันไปซื้ออย่าได้ดักดานดื้อพ่อแม่เขารอขันเข้าขันน้ำทำตาลเตอะหนอพ่อแม่เปิ้นรอขอเหียสักหน่อยบ่ดีลืมบุญคุณคือทำบุญเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยบุญคุณคือทำบุญเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยบุญคุณคือทำบุญเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อเรียบร้อยโอละน้อละน้อ เ
อน12เป็งเป็นวันปล่อยผีสืบฮีดประเพณีมีมาแต่เก่าพอใครจะไปลืมนึกถึงแบบเบาเมืองเหนือบ้านเฮาตันห่างผีตายตันหาพ่อแม่ผู้ที่พัดภาพดับจิตใจจากปู่ย่าตายายนายท่านนายสุดแสนอาลัยที่ท่านมาตายจากน้ำตาป้อย้อยหันลูกห้อยฝ่าแสนเวทนาที่ท่านมาพัดภาคยามเมื่อเป็นคนดิ้นรนลำบากอดทุกข์อดยากเลี้ยงลูกให้ใหญ่ผู้คนได้สร้างรักฐานให้ลูกหลานของตนตากแดดหำฝนดิ้นรนเพื่อลูกบ่มีของเฮาพระเจ้าสองตนสร้างเฮาเป็นคนมีเลือดมีเนื้อลมไม้ใบบุญสกุลจัดเชื้อใจเอื้อเฟื้อเลือดเนื้อเชื่อใครเข้าลมหายใจลูกได้มีชีวิตขออยู่ใกล้ชิดด้วยความห่วงใยนายท่านนายยามลูกบ่สบายอยู่ข้างกายบอกหาลูกต้องการหยังพ่อแม่เศร้ามาลูกมีปัญหาแม่อยู่เคียงข้างบอกใส่ใจลูกใจอ้างว้างคอยชี้แนวทางเป็นตัวอย่างให้ลูกยิงใจประเดี๋ยวมีสปะฐานะสบายเงินทองมากมายท่านสมาตายตายละลูกพักเมียแปลงเตรียมขวัญตายละลูกหลานเธอได้เป็นกำพร้าตายละที่นอนมุ้งหมอนเสื้อผ้ามุ้ยเงี้ยมมิดท่าที่เคยหยุกกำละเพื่อนละอุ่งอุ้มจ่าตับมาตายละวัดเคยไปกินไปตานเหลือกะที่มือเคยถือเคยทำละให้ลูกหลานได้หันบ่อยลูกขาดพ่อมันต่อหางแฟนลูกขาดแม่เหมือนแตนหางห้อยลูกอะไรหาน้ำตาปอน12เป็งมาห้อยจะได้ดาตกแต่งดาทานมูลีหมักเมียงเสบียงอาหารเสื้อผ้าแพร่พันงามแงมใหม่พ่อแม่มาตายบ่ได้สั่งได้ลาทุกขเวทนากว่าได้เดือดร้อนวางจิตวางใจอารมณ์ได้น้องคนบัดหูกตางหูกห้องบัดได้โป่งได้ปั่นอย่าเมื่อเป็นคนได้มืดมนสติลูกขออโหสิที่ผิดการกระทำกรรมแน่กรรมทำฆ่าทำฟันผิดพ่อเถียงแม่พอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หยุดหัวที่สาโปรดได้คุณนะวิญญาณเต้เล่พอได้จักนำวิญญาณพ่อแม่มาแวะฮับหัวตาลของลูกสักกรรมลูกขอไว้วอนอย่าโยมที่บ้านเปิดประตูหนทางเอาวิญญาณมาส่งอยู่ดงป่าไม้ขี้รีเขาคอนจึงหิดแมงจรห้องดังเศร้าได้ยินก่อนเสียงวอนลูกเต้าขอพ่อแม่เจ้าปิกคืนกลับหลังขอเชิญวิญญาณของแม่และพ่อมารับมาพ่อของกินของตามอยู่ไกลอยู่ใกล้จุงได้ปิกมาหมื่นว่าแสนว่าขอฟ้าละแหลงลูกได้ละสาบักกินบัตานจังรับฝันหันท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางวิทยุธรรมะเพื่อพระพุทธศาสนาและชุมชนเครือข่ายวิทยุชุมชนภาคเหนือท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุชุมชนเพื่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในเครือข่ายสถานีวิทยุคลื่นสีขาวโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอน
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์อำเภอฝางต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการธรรมะประทีปสองทางดำเนินรายการโดยหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดวาอารามเรืองร้องพองฟ้าสืบสานนานมาล้านนาแดนไทยวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเล่าขานกันมานานไกลศาสนายิ่งใหญ่ของชนชาวไทยพระพุทธบาทจำลองของพระสัมมาองค์พระศาสดาพุทธบูชากราบไหว้องค์พระเจ้าฝางอุดมศิลป์ผู้สร้างสรรค์มานานไกลนามอุดมก้องไปสมในฉายาก่อนเป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคี เป็นวัดร้างโบราณสืบสาน2524พระมหาราชครูเกษราปัญญาปรมาติกาจารย์จากวัดดับภัยเชียงใหม่สืบสานเวลาผ่าน131 ปีนานไกลวัดพระบาทอุดมรุ่งเรืองงามตาเจ้าน้อยบุญทาวงศาข้าหลวงพวงเชียงใหม่ปกครองหัวเมืองฟ้าทุ่มเทแรงกายแรงใจทุกชาติพันธุ์รวมใจรักษามัคคีเจริญสุขศรัทธาสาธุชนญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการธรรมะประทีปส่องต่างก็ได้มาพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนญาติโยมแห่งครั้งหนึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่7เดือนกันยายนพุทธศักราช2568 September 2025 ตรงกับเดือน10ใต้เดือน12เหนือขึ้น15ค่ำ
ปีมะเสงวันนี้เป็นวันพระใหญ่ดังเหนือเขาเรียกว่าวันเดือน12เพ็งเป็นการการตานหลายวัดใหญ่วัดโตวัดดวงเปิ้งก็จะได้ตานเข้าสลักพัดประจำปีอุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพการีผู้วายชนมีพ่อมีแม่มีครูบาอาจารย์ตลอดถึงสัมภเวสีผู้บ่มีที่กินที่อยู่ที่อาศัยก็เฮาไปวัดไปวาก็ได้ตานกวเข้าขันเข้าตานให้แก่พ่อแก่แม่ที่เฮาเคยตานมาแล้วก็เช่นว่าตานเข้าสลักพัดตานแตนตานอย่างนี้ต่างๆก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อยวันนี้ทางวัดพระพุทธบาทอุดมก็จะได้ร่วมกันตามโฮงกองหลวงเนอะญาติโยมโรงกองหลวงได้สร้างเสร็จไว้เป็นที่เรียบร้อยก็จะได้ถือโอกาสถวายตามเพื่อแก่บรรพชนที่ลมหายตายจากไปที่เฮาได้ให้ได้หอมโรงกองหลวงของวัดพระพุทธบาทอุดมนี่มีชื่อกองหลวงอยู่2ชื่อมี2แก่นกองหลวงคุณฝางกับนางไม้แก่นหนึ่งชื่อว่าคุณฝางแก่นที่2ชื่อว่านางไม้และกองปูจาแหม1ชุดงบประมาณในการสร้างโฮงกองหลวงนี้ก็150,000 บาทก็ผู้บริจาคก็มีหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าวาดวัดพระบาทอุดมนี่10,000 บาทนายประนพสุทธเสนานางสายใจหานตระกูล10,000 บาทแม่อุ้ยแก้วก้อนแป้น200 บาทแม่จันกันทิยะ200 บาทแม่แก้วลูนไซตระกูลบ้านหนองยาวใต้1,000 บาทนายเอกนัทนางสาวอัญชลีเด็กชายอธิกรไซตระกูล200 บาทคุณครูระไมพันธ์สำริด250 บาทแม่นินทิลายอดคำ100 บาทแม่ลำดวนเป่งแก้ว100 บาทครูทิลินรัตนดาวธนิตธัญบูรณ์300 บาทแม่กองแก้วธานา100 บาทแล้วก็แม่เอียงทิพย์กำลังศรีอุทิศไปให้พ่อสมชายกำลังศรี2,000 บาทแม่สมควรดงดัง1,000 บาทแม่ฟองจันเมยกาด100 บาทแม่คำน้อยสุปัญญา200 บาทแม่จันทาเหลืองสุวรรณ100 บาทแม่จันสมปันไฝ100 บาทนางสาวพันนีเขื่อนแก้ว200 บาทอาจารย์แสงล่านายธนพจน์ชนะบุตร200 บาทแม่มีพินชัยโยภาสบ้านปังกอย200 บาทและนางเข็มทองนางสาวเข็มทองนายชาญชัยกาลบุญส่วนดอกใต้ 1,200 บาทญาติโยมที่มีรายชื่อท่านมีโอกาสมาวัดพระพุทธบาทอุดมก็ไปหอมยอดมันเลยหอมยอดมหิกรรมเดี๋ยวเขาจะถวายแต่ตุเจ้าประสงค์9 ตนพร้อมด้วยสามเณรปูจามถวายไว้ในพระพุทธศาสนาญาติโยมอยู่ที่บ้านยกมือสาอนุโมทนาเนี่ยประมาณ9 โมงครึ่งเขาจะได้ให้ปูจารโอกาสเว้นตามถวายโฮงกองหลวงนะกองหลวงก็จะได้อยู่ร่มอยู่เงาละแต่ก่อนอยู่ปืนเต้นนี่มันฝนสาดเข้าไปทำให้กองเนี่ยต้องสำรุดเสียหายนะญาติโยมอยู่ในห้มในเงาละสบายละขั้นตอนต่อไปก็จะต้องหุ้มกองละญาติโยมหน้ากองนี้มันบดีละหุ้มกองหลวงหุ้มกองปูจาอันนี้ออกภาษาลาพระเจ้าแล้วก็จะได้หุ้มหน้ากองหลวงหนังจักกองปูจาเอาไว้ตีเมื่อโอกาสมีกินมีทานมีงานเกิดขึ้นในวัดในวาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันโมทนาสาธุเนอญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายพร้อมกันนั้นต่างวัดพระบาทอุดมก็ได้ร่วมกันที่จะได้สร้างเก้าอี้ไว้แหมสัก100 ตัวญาติโยมเก้าอี้ขาวนี่นะเก้าอี้ขาวพลาสติกไว้กับสำนักประพฤติปฏิบัติธรรมเวลามีกินมีตาลเขาก็ไปโยกย้ายไปตังใดมันสะดวกสบายก็มีผู้ประสงค์จำนงรับเป็นเจ้าภาพนายประนพสุทธเสนานางสายใจหันตระกูล10 ตัว 2,200 บาทนายปริญญานางรุธิวานายปัชญาหันตระกูล3 ตัว 360 บาทนางวินาหันตระกูล2 ตัว 440 บาทนายวุฒิกรเตียสกุล2 ตัว 440 บาทนางสาวเพียงบุญพาหันตระกูล1 ตัว 220 บาทนางสาวพลอยทรายมงคลเทศ1 ตัว 220 บาทนางนิพาคนโตนางสาวนิพาคนโต1 ตัว 220 บาทพ่อฉลองเทียมแก้ว1 ตัว 220 บาทนางสาวคำน้อยเทียมแก้ว1 ตัว 220 บาทแม่จริงนางเฮือนนายชาติเด็กชายแทนมหาใจ1 ตัว 220 บาทอาจารย์ปรีดาปัญญาวชิโลภาพนางรัตดาชัยวงศ์1 ตัว 2 ตัว 440 บาทและก็พ่อบุญธรรมแม่รัตนาสังคำปั้นบ้านปงหนองเวียงป่าเป้า2 ตัว 440 บาทโมทนาสาธุเนอเจ้าภาพเจ้าศรัทธาได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างไอ้เก้าอี้ไว้ในสำนักประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้กิจกรรมใจงานกันต่อไปเอาละวันนี้ได้มาพบมวลนาสาธุกับทุกท่านขณะนี้ก็เวลา7:43 นาทีเดี๋ยวจะได้ลงไปวัดข้างล่างนะฮือศีลฮือปอนแก่ศรัทธาญาติโยมฟังเทศฟังธรรมและก็ถวายลงกองหลวงวันนี้ขอขอบคุณโมทนาสาธุกับทุกท่านมาณโอกาสนี้โดยรายการธรรมประทีปส่องตางวันพระวันเดือน12 เพ็งวันนี้ก็ต้องขอลาจากท่านสาธุชนไปก่อนรายการธรรมประทีปส่องตางต้องขอลาก่อนขอผู้ฟังจงตั้งมั่นจิตหันษาด้วยธรรมะขององค์พระพุทธาได้นำพาให้เกิดความสุขสงบเย็นขอเจริญพรตำนานผ่านทุกรุ่นองค์บุญหลวงพ่อแก้วทันตะจิตโตมีบุญญาบารมีมากโคมีพุทโธเป็นที่นำทางแคว้นแดนกำเนิดเกิดมาบ้านสันป่าคาอำเภอแม่อายตำบลแม่สาวของเมืองเชียงใหม่แดนในถิ่นเหนือล้านนาจิตใจผ่องใสเป็นทุนมีการุณมีจิตเมตตาใฝ่หาธรรมะน้อมนำ
มพ่ออุ่นแม่ปอมาหิงสาบิดามารดาผู้เลี้ยงดูเส้นทางธรรมน้อมนำคำชูเดินสู่เส้นทางของผ้าเหลืองเป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาน้ำนี้ลือเลืองเป็นเจ้าคณะอำเภอพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟืองเทศธรรมปทักกถาหยิบยกอุปมาเมตตาชื่นชีวาญาติโยมผู้ฟังพร้อมพรังญาติโยมศรัทธาหลวงพ่อแก้วได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสุจิตานุรักษ์นามผู้พิทักษ์รักษาจิตด้วยความดีแห่งนี้เป็นพระนักปกครองพรหมวิหารธรรมน้อมนำเป็นหลักยึดมาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานำฉายาเรื่องลือเรื่องรองเนืองนองด้วยคุณธรรมตำนานแห่งทรงองค์เจ้าจารึกเอาบทความน้อมนำเลิศล้ำหลวงพ่อแก้วท่านตั้งจิตโต
ตาลน้ำตาลเขาประเพณีดีงามมีดห้อยปะเก่าจะเล่าประวัติแต่เก่าสมัยพระเจ้าพิมพิสารตั้งแต่อดีตกาลสมัยพระพุทธเจ้าพระเจ้าพิมพิสารได้ปกครองเมืองเก่านครราชคฤห์ขึ้นมาพบแต่กันเป็นเขตเป็นแดนเมืองพุทธศาสนาได้สืบทอดกันมามีพระพุทธเจ้ามีเจดีย์พระวิหารกรุงราชคฤห์เมืองเก่าประวัติผ่านมา 2,500 กว่าปีเหตุการณ์มันมีสมัยพระพุทธเจ้าประวัติความเป็นมาจะได้อู้ได้เล่าสมัยพระเจ้าพิมพิสารอยู่ในวังได้นอนรับบรรทมก็ซ้ำว่ามีเหตุการณ์ได้ยินเสียงคนค้างเหมือนคนมานั่งให้เสียงที่ป่าที่ดงห้องหุยอยู่ปืนเก้าไม้พระเจ้าพิมพิสารเกิดประหลาดใจจะมีเหตุการณ์อันใดในใจป้องไม่อกสั่นควันหายนอนป่อบ่ได้จะมีเรื่องให้ในปราสาทราชวังลุกมาเมื่อเจ้าฟังไปเล่ากำฝันได้เล่าถึงเหตุการณ์เมื่อพระพุทธเจ้าว่ามีเปรตมีผีมาฮ้องเสียงดังให้สาพระพุทธเจ้าได้ตรัสกล่าวปัญหาได้ชี้แจงอุจาหายโศกหายเศร้าว่าเสียงที่ได้ยินฮ้องหุยให้เศร้าคือวิญญาณญาติเก่าได้ติดตามกันมาอดีตชาติได้ร่วมกันนับหนาตายจากอำลาบ่ได้กินน้ำกินข้าวกลายเป็นเปรตเป็นผีได้ไปรับใช้กรรมเก่าวิญญาณโมนี้บ่ได้กินอะยังเมื่ออดีตบางหลังบ่ได้ตามน้ำตามเขาบ่ได้นับถึงองค์พระพุทธเจ้าประวัติปั้นเล่าบอกกล่าวสืบมาบ่กินบ่ตามเป็นมารศาสนาลักของวัดของวาลักแถวพระเจ้าลักพวกกินพวกตามลักเงินคำของเก่าพระพุทธเจ้าบอกเก่าเจ้าพิมพิสารเพื่อเตรียมเครื่องไตรยาตานถวายเป็นน้ำตึงเขาอุทิศกุศลผลบุญนั้นเล่าถวายพระสงฆ์องค์เจ้าบอกเก่าผู้พักกาลีทานเข้าของเครื่องใจทานเพื่อเปรตเพื่อผีพ้องตายให้ตายดีจะได้หนีห้องเพื่อพ้นจากอาบายเปลวไฟที่ในน้ำหอมพระเจ้าพิมพิสารถวายทานทรัพย์สินเจ้าขององค์อินได้ยินตัวห้องตั้งแต่นี้ไปบ่มีความเดือดร้อนมีจิตใจอ่อนน้อมเลื่อมใสพระศาสดามีความเคารพนอบน้อมพระศาสนามีจิตศรัทธาองค์สัมมาพระเจ้าเลยมีวัดมีวาตามพระคัมภีร์บอกกล่าวพระเจ้าพิมพิสารก็มีวันพระวันศีลจะได้ทานได้กินตึงน้ำตึงข้าว
ธีพายอยู่ในอาบายปีนี้วันพระโมกขันละนะมาโปรดบุพชาลีเปิดประตูนรกเปิดประตูสวรรค์ชื่อไผ่ชื่อมันยกใส่ขันไว้นี่ชื่อนามสกุลมหาทรัพย์ตนคนดีคนใดชื่อบ่มีบ่ได้รับหัวตามตูเจ้าเอ่ยชื่อแม่อุ้ยดีแม่อุ้ยพันป่ออุ้ยแก้วป่ออุ้ยคำโตยกันมาดุมดุมของชื่อลูกชื่อหลานโตยกันมาลุกลงยมมาบ้านยมมาทูดยศชื่อเลี้ยงเป็นสายเรียกวิญญาณคนตายมาแวดตะลุงเปิดประตูนรกคอยวิญญาณได้ขึ้นต้อยกันมาลุมลุมปิดบ้านไผ่บ้านมันยับใส่บางลายบ่ได้กินอะยังญาติแล้วทำกรรมบ่เคยทำบุญว่าอันตายตกหม้อนะพวกบ่มีอะยังย้อยกรรมบางคนตายไปวิญญาณเป็นเพศเป็นดีตกนรกอเวจีความดีบ่ได้สร้างบ่เคยอุทิศกินตานหยาดน้ำเลยได้อดอยากกันอยู่อบายภูมิเมื่ออยู่ยังคนบ่เคยทำบุญกุศลเลยบ่มีเครื่องหนุนนำไปตั้งหน้าตายแล้วบ่ได้ไปขึ้นสวรรค์จำฟ้าตายแล้วไปตกมรณะเมืองผีสตางค์ก็บ่มีไปซื้อเสื้อซื้อผ้าบ่เคยทำบุญวิหารศาลากฐินผ้าป่าเงินบาทบ่เคยหอมงานว่างานวัดเปิด ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทยประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทยเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาพันยินไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมขีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลพลังประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโยวันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM
104.5 เมกะเฮิรตซ์ยะวะกะลาปิ สูตรนี้เรื่องฟ่อนข้าวเหนียวคนกองหลังเก็บเกี่ยวไว้สี่แยกถนนใหญ่ลำดับนั้นบุรุษมนุษย์6 คนถือไม้คานเดินเท้าเข้าไปนวดฟ่อนข้าวด้วยไม้ขานทั้ง6 อันฟ่อนข้าวเหนียวนั้นเล่าถูกนวดฟันอย่างดีด้วยไม้คาน6 อันอย่างนี้ต่อมาคนที่7ถือไม้คานเดินไปนวดอีกคราผลลัพธ์ปรากฏว่าข้าวถูกนวดดีกว่าเดิมอย่างนี้แม้ฉันใดคนผู้ไม่ได้ฟังเสริมหรือสดับเพิ่มเติมก็ฉันนั้นเหมือนกันแลขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นขอถวายความเคารพพระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วโลกมีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุวสุเทพเป็นต้นและขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้รายการพระไตรปิฎกลอยฟ้าก็ลอยมาจากวัดโพศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดพระธาตุวสุเทพไอกันนาเมืองทานลินประเทศเอสโตเนียผ่านทาง Facebook Live สวัยเทพบุญซึ่งกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้แต่คงไม่มี FC แล้วเพราะมันดึกอันนี้ก็11ขออภัย11คือหรือ3 ทุ่ม11 นาฬิกา23 นาฬิกา23 นาฬิกาแต่ที่นี่ยังเพิ่งทุ่ม7 นาทีเพิ่งจะทุ่ม7 นาทีFC ก็คงเข้าหลับเข้านอนกันแล้วยกเว้นอาจจะมีบางท่านตื่นขึ้นมาเจอพอดี หรือไม่ก็ทางในยุโรปในอังกฤษเยอรมันหรือทางไอร์แลนด์FC เก่าๆทางวัดพระสิงห์ UK ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ดึก มาสู่เนื้อหาของพระไตรปิฎกกันเลยวันนี้ขึ้นสูตรใหม่สูตรที่11ในยังอยู่ในสลายตนวรรคสังยุตตนิกายวจุตตันตปิฎกเล่มที่18อันนี้ยวะกลาปิสุว่าด้วยฟ่อนข้าวเหนียวกลาปะเนี่ยเป็นแปลว่าฟ่อนข้าวทียะวะก็คืออันเดียวกันกับยุวะนะที่แปลว่าเยาว์นะภาษาไทยเราสระอุเป็นสระเอก็เป็นเยาว์นะยุวะ
นี่เป็นยะวะเป็นรากศัพท์เดิมเลยนะเป็นรากศัพท์เดิมแปลว่าเหนียวตอนนี้แปลว่าเหนียวข้าวเหนียวถ้าทางบ้านเราทางภาคเหนือก็คือข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียวเพราะว่าเหนียวตัวนี้มันไม่ได้มันคือว่าเวลาเรามาเคี้ยวเนี่ยนะมันจะเหนียวหนึบไม่เหมือนข้าวเจ้าหรือข้าวสวยเนี่ยนะมันไม่เหนียวมันไม่เหนียวแต่ข้าวสวยนี่มันเหนียวแล้วก็มันเป็นยางมันเป็นยางแล้วก็มีความหวานน้ำตาลมากกว่าข้าวเจ้าอะไรต่อ มีบุรุษ6 คนนะคือข้าวเหนียวเนี่ยเจ้าของนาเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเอาไปกองไว้ที่ถนน4 แยกถนนใหญ่ก็เป็น4 แยกด้วยเอากลางถนนเลยเอาถนนเป็นที่นวดข้าวแต่มันเป็นถนนใหญ่นะรถมาก็วิ่งรอบไปแถวข้างๆแต่สมัยนั้นมันไม่มีรถวิ่งเพ่นพ่านเหมือนสมัยนี้มันมีแต่เกวียนน่ะเกวียนมันก็มีทางเกวียนอีกมันมีทางเกวียนคงจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ ก็สามารถเอาข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยมัดเป็นฟ่อนไปวางส่วนใหญ่นี่จะวางเป็นวงกลมหรือไม่ก็วางเป็นตารางสี่เหลี่ยมมาอย่างนี้มีทางเข้าตรงมุมนี้มีทางเข้าอาจจะ2 มุมนี้กับมุมนี้หรือมุมเดียวมีเข้าที่มุมนี้มุมเดียวทางเข้าไปแล้วก็ไปนวดข้างในทางภาคเหนือนี่ไม่เรียกนวดนะเขาเรียกว่าตีคือเอาฟาดอย่างเงี้ยตีไปไหนไปตีเข้านี่ให้เอาตีกับพื้นเอาฟาดกับพื้นก็จะมีไม้2 อันนี่นะใส่เชือกดึงด้วยกันเสร็จแล้วก็เอาหนีบเอาเชือกยาวหน่อยนี่นะเอาก้อนข้าวมาแล้วก็เอาห้อมไปอย่างงี้นะแล้วก็หนีบอย่างนี้แล้วก็จับแล้วก็ฟาดให้ถนัดซ้ายฟาดไปทางนี้ถนัดขวาฟาดไปทางนี้อย่างเงี้ยเดินยืนเป็นวงล้อมรอบกันบางทีก็4 คน 5 คนบางทีก็เป็น10เขาเรียกว่ามาช่วยกันเอามือภาคเหนือเรียกว่าเอามือนี่ก็คือว่ามาอะไรภาษาไทยจะไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้ว่าอย่างไงนะมาช่วยรุมกันเนี่ย9 คน 10 คนเนี่ยของคนนี้ถ้าอีกเจ้าหนึ่งก็รุมกันไปช่วยกันอีกอย่างเงี้ยทางภาคเหนือเรียกว่าเอามือเอาวัน
ำไว้คนนี้มาช่วยคนนี้มาช่วยแล้วเราก็ต้องกลับไปช่วยเขาเวลาเขาจะตีข้าวของเขาเนี่ยมันก็จะไม่พร้อมกันเป็นที่ไปเอาที่ยังไม่ได้ทำของเรานี่ก็ต้องไปเอามือไว้ก่อนเอาวันไว้ก่อนมันมีภาษาไทยอยู่นะเนี่ยเราไม่เก่งมันลืมภาษาไทยไปเคยว่าอยู่นี่มันเท่าแก่แล้วเท่าชะแลแก่ชราหูหรือตาก็ฟังลงไป นี่นะ6 คนเนี่ยก็เข้าไปตีข้าวนะเอาไม้คานไปไม้คานที่ใช้หาบข้าวหาบเวียดหาบกระบุงเนี่ยนะเอาไปตีแต่ความจริงมันไม้คานนี่ต้องเอาวิธีตีถ้าใช้ไม้คานตีเนี่ยนะต้องเอาฟ่อนข้าวเนี่ยวางลงแล้วก็เอาไม้คานนี่นวดตีอย่างเงี้ยตีข้าวอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าทางภาคเหนือเนี่ยเขาเลือกไม้หีบเนี่ยคือใช้2 อันอย่างว่าเมื่อกี้เนี่ย2 อันเนี่ยเชือกใส่2 ข้างนี่นะแล้วเอาอ้อมไปอย่างนี้แล้วก็เอาปลายไม้นี่นะมาอ้อมฟ่อนข้าวนี่นะแล้วก็หนีบกันอย่างนี้แล้วก็จับฟาดอย่างนี้นะนี่ต่างกันกับที่นี่ที่ของอินเดียนี่นะของชมพูทวีปสมัยนั้นนะสมัยพุทธกาลสมัยพุทธกาลนี่ก็คือเอาฟ่อนข้าววางแล้วก็เอาไม้คานเนี่ยตีทุบลงไปตีลงไปก็เรียกนวดข้าวนวดข้าวคือนวดมันเอาไม้นวดข้าวเหนียวนี่ก็ถูกนวดอย่างดีเลยเสร็จแล้วต่อมามีอีกคนหนึ่งคนที่ 7นี่ก็ถือไม้คานไปอีกเหมือนกันถือไม้คานไปก็ไปตีซ้ำอีกข้าวที่เขาตีแล้วนวดแล้วเนี่ยนะก็เป็นนวดซ้ำอีกนวดปรากฏว่ามันดีกว่าเดิมยังไงก็หมายถึงว่าอันเดิมเนี่ยเขาก็นวดดีอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะยังไม่หมดมันเม็ดมันอาจจะติดที่ฟันของมันอยู่บ้างไงนะมันยังไม่หมดเขามันเยอะไงมันหลายคนมันเยอะเสร็จแล้วคนที่ 7เนี่ยไปตีซ้ำไปนวดซ้ำอีกซ้ำอันเก่าของเขาเนี่ยมันก็ดีกว่าเดิมคือมันออกหมดเมล็ดมันหลุดจากขั้วมันหมดเลยมันหลุดจากไอ้รวงมันเนี่ยเมล็ดนี่จะหลุดจากรวง6ที่คนตีก่อนนั่นก็อาจจะก็ดีแต่ว่ามันอาจจะหลงเหลืออยู่บ้างหรืออาจจะไม่หมดก็คนที่ 7นี่ไปทำก็มันเป็นการไปซ้ำของเก่าไงไปซ้ำเดิมให้มันหมดให้มันดีขึ้นก็แสดงว่าคนไปทำที่ 2นี่ดีกว่าเดิมฉันใดเมื่อนะฉันใดการไปนวดซ้ำดีฉันใดภิกษุคนมนุษย์หรือบุคคลผู้ไม่ได้สดับเป็นครั้งที่ 2สดับเสริมสดับซ้ำอีกอยู่นะเพิ่มเติมเนี่ยคือฟังรอบแรกต้องฟังสดับรับฟังพระธรรมเทศนาหรืออะไรเนี่ยนะฟังธรรมฟังเนื้อหาสาระฟังไปรอบหนึ่งมันยังไม่เข้าใจดีมันยังไม่เข้าใจดีได้ฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยอันนี้สงส์ของการฟังธรรมเนี่ยมันจึงมีมันมีอยู่5 ข้อนะมันมีอยู่5 ข้อมีอยู่ข้อหนึ่งว่าฟังแล้ว
แล้วก็ได้เข้าไปฟังซ้ำอีกนี่ตรงนี้นะมันทำให้เกิดความเข้าใจเพิ่มเติมไอ้ที่ยังไม่เข้าใจมันอาจจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ได้ยินหรือว่าไม่ได้ฟังจนหมดจนครบหมดนะก็ไปฟังอีกครั้งหนึ่งย้ำรู้สึกเป็นข้อที่3นะเอาไปฟังอีกซ้ำอีกทีหนึ่งเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแต่ในกรณีที่คนที่ไม่ได้ฟังเสริมไม่ได้สดับเสริมเพิ่มเติมเนี่ยก็ย่อมจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่แจ่มแจ้งไม่ชัดเจนเหมือนฟ้อนข้าวเหนียวที่ถูกตีไปเนี่ยครั้งเดียวเนี่ยแม้จะตี5-6 คนก็ตามนะแต่คนที่7เข้าไปที่หลังเนี่ยซ้ำใหญ่เลย ซ้ำจนหมดเนี่ยก็นี่เหมือนกับการฟังนี่นะฟังเทศฟังธรรมฟังการบรรยายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี่นะพระพุทธองค์จึงทรงให้ฟังซ้ำอีกเนี่ยให้ฟังซ้ำอีกคือสิ่งใดยังไม่เข้าใจในข้อความนั้นมันจะมีว่าวิธีการฟังธรรมหรืออานิสงส์ของการฟังธรรมสิ่งใดยังไม่เข้าใจชัดย่อมจะเข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้นสิ่งที่เคยฟังมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งย่อมจะเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งขึ้นเมื่อไปฟังครั้งที่2หรือครั้งที่3ครั้งที่2หรือครั้งที่3อันนี้คือความหมายของคำว่าการฟังซ้ำเหมือนกับฟ้อนข้าวที่ถูกตีซ้ำย่อมจะหมดจดไม่หลงเหลือดีกว่าเดิมว่างั้นดังที่ได้ปะหน้าธรรมาสไว้ยะวะกะลาปิสูตรนี้เรื่องฟ้อนข้าวเหนียวคนกองหลังเก็บเกี่ยวไว้4 แยกถนนใหญ่ลำดับนั้นบุรุษมนุษย์6 คนถือไม้คานเดินเท้าเข้าไปนวดฟ้อนข้าวด้วยไม้คานทั้ง6 อันฟ้อนข้าวเหนียวนั้นเล่าถูกนวดฟันอย่างดีด้วยไม้คาน6 อันอย่างนี้ต่อมาคนที่7ถือไม้คานเดินไปนวดอีกคราผลลัพธ์ปรากฏว่าข้าวถูกนวดดีกว่าเดิมอย่างนี้แม้ฉันใดคนผู้ไม่ได้ฟังเสริมหรือสดับเพิ่มเติมก็ฉันนั้นเหมือนกันแลอันนี้ก็มาในข้อที่สูตรที่11นะสูตรที่11มาดูใจความหน่อยมาในข้อที่248หน้าที่265นำหน้านี่นำไปนำข้อไปแล้ว265นี่ก็ใจความมาในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬานะเล่มสีฟ้า เล่มที่18เล่มสีฟ้าภิกษุทั้งหลายฟ้อนข้าวเหนียวบุคคลกองไว้ที่ถนนใหญ่4 แยกลำดับนั้นบุรุษ6 คนถือไม้คานเดินมาพวกเขาเข้าช่วยกันนวดฟ้อนข้าวเหนียวนั้นด้วยไม้คานทั้ง6 อันฟ้อนข้าวเหนียวนั้นถูกนวดอย่างดีด้วยไม้คานทั้ง6อย่างนี้ต่อมาบุรุษคนที่7ถือไม้คานเดินมาเขาพึงนวดฟ้อนข้าวเหนียวนั้นด้วยไม้คานอันที่7ผ
ก้อนข้าวเหนียวนั้นถูกนวดด้วยไม้คานอันที่7พึงถูกนวดดีกว่าอย่างนี้แม้ฉันไหนปุถุชนผู้ไม่ได้สดับก็ฉันนั้นเหมือนกันอันนี้เป็นปุถุชนด้วยนะชนที่มีกิเลสหนากิเลสแน่นหนาถูกรูปที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจกระทบตาถูกเสียงที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจกระทบหูถูกกลิ่นที่น่าพอใจและไม่พอใจกระทบจมูกถูกรสที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจกระทบลิ้นถูกสิ่งของหรือโผฏฐัพพะนี่นะกระทบกายที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจกระทบกายและถูกความคิดหรือที่เรียกว่าธรรมะนั่นนะกระทบใจความคิดเป็นความคิดที่ดีและความคิดที่ไม่ดีมากระทบใจถ้าปุถุชนผู้ไม่ได้สดับนั้นย่อมคิดเพื่อจะเกิดอีกต่อไปเมื่อเป็นเช่นนั้นปุถุชนนั้นย่อมเป็นโมฆะบุรุษผู้ถูกอายตนะภายนอกกระทบอย่างหนักเหมือนฟ่อนข้าวเหนียวที่ถูกนวดด้วยไม้คานอันที่7ฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องของข้าวเหนียวคราวนี้มาหัวข้อต่อมานิดหน่อยว่าสงครามระหว่างเทวดากับอสูรอยู่ในเรื่องเดียวกันนี่แหละภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วสงครามระหว่างเทวดากับอสูรได้ประชิดกันคือเทวดาเนี่ยก็มีพระอินทร์เนี่ยนะท้าวสักกะนี่เป็นหัวหน้าทีนี้พวกอสูรเนี่ยเป็นพวกที่เป็นเทวดาอีกชั้นหนึ่งอยู่ชั้นปะรนิมมิตวสวดีพวกอสูรนี่นะอยู่มันอยู่ในบรรดาสวรรค์6ชั้นเนี่ยนะชั้นที่5เป็นพวกคนทันชั้นที่6เนี่ยเป็นพวกอสูรก็คือเทวดาเหมือนกันแต่มันเป็นเทวดาเกเรเทวดาที่ชอบไปแกล้งคนอื่นชอบไปทำลายคนอื่นเวลาเขาทำดีเวลาเขามีพิธีกรรมหรือมีอะไรเนี่ยนะเทวดาพวกอสูรเนี่ยเป็นเทวดาเกเรพวกมารก็อยู่ในจำพวกเทวดาพวกอสูรนี่เหมือนกันมารเทวดามารพรหมอยู่ชั้นที่6นี่เหมือนกันมารที่มารบกวนมาแกล้งหรือมาทำเข้าคนนั้นคนนี้ตามเรื่องต่างๆเนี่ยนะมันเป็นเทวดานะเรื่องมันนะเป็นเทวดาแต่มันเป็นเทวดาเกเรพวกอสูรมันจะรบกันมันจะไม่ถูกกับเทวดาดีเทวบุตรเทวดาเราจะมีพญาอินทร์หรือท้าวสักกะเทวราชเนี่ยปกครองอยู่นะก็จะรบกันมันจะรบกันอยู่บ่อยๆครั้งนั้นท้าวเวปจิตติจอมอสูรรับสั่งเรียกพวกอสูรมาตรัสว่าท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลายนั่นแน่นิรทุกข์ด้วยถ้าเมื่อสงครามระหว่างเทวดากับอสูรรบประชิดกันพวกอสูรพึงชนะพวกเทวดาพึงพ่ายแพ้เพราะเหตุนั้นท่านทั้งหลายพึงจองจำท้าวสักกะจอมเทพนั้นด้วยเครื่องจองจำทั้ง5
รวมทั้งเครื่องผูกคอแล้วนำมายังเมืองอสูรในสำนักของเราว่างั้นนะ ตั้งหน้าจะรบกันแล้วเหมือนกับไทยกับเขมรนี่นะ ไทยกับเขมร แม่ทัพนายกองทัพไทยก็ว่าถ้าจับได้ต้องจับมาเป็นเฉลยนะสั่งอย่างนั้นฝ่ายเขมรก็เหมือนกันก็สั่งทหารนี่สั่งทหารนี่ก็เหมือนกันก็ให้เอาคือคาทั้งหลายเนี่ยจอมมัดเหมือนกันนะมัดแข้งมัดขามัดแขนแล้วก็เอามาที่เนี่ยสวรรค์ชั้นที่6เนี่ยปรนิมิตวสวดีเนี่ยมีท้าวเวปจิตติปกครองอยู่เทวดาพวกอสูรเนี่ยนะพวกเกเรสงครามครั้งนั้นพวกเทวดาชนะเอาอสูรแพ้ อสูรเกิดแพ้ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยพวกอสูรพ่ายแพ้ต่อมาพวกเทวดาชั้นดาวดึงได้จองจำท้าวเวปจิตติจอมอสูรด้วยเครื่องจองจำทั้ง5รวมทั้งเครื่องผูกคอ เชือกผูกคอมาด้วยแล้วนำมายังเทวสภาชื่อสุธรรมาเทวสภาสุธรรมานี่ชื่อเสียงโด่งดังนะซึ่งมีประวัติอย่างในภาค4หรือไงเนี่ยนะภาค4หรือภาค3ในทำบทภาค4หรือภาค3นี่แหละเรื่องเทวดากับอสูรนี่นะสู้รบกันเพื่อน ในการที่ท้าวเวปจิตติจอมอสูรทรงดำริว่าพวกเทวดาตั้งอยู่ในธรรมพวกอสูรไม่ตั้งอยู่ในธรรมบัดนี้เราจะไปยังเทพนครท้าวเวปจิตติจอมอสูรย่อมพิจารณาเห็นคนเห็นตนเนี่ยพ้นจากเครื่องจองจำทั้ง5รวมทั้งเครื่องผูกคอและเป็นผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อมบำเรออยู่ด้วยกามคุณ5อันเป็นทิพย์นะในการที่ท้าวเวปจิตติจอมอสูรดำริว่าพวกอสูรตั้งอยู่ในธรรมพวกเทวดาไม่ตั้งอยู่ในธรรมบัดนี้เราจะไปยังเมืองอสูรท้าวเวปจิตติจอมอสูรพิจารณาเห็นตนถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำทั้ง5รวมทั้งเครื่องผูกคอและเสื่อมจากกามคุณ5อันเป็นทิพย์ภิกษุทั้งหลายเครื่องจองจำท้าวเวปจิตติละเอียดอย่างนี้เครื่องจองจำของมารละเอียดยิ่งกว่าบุคคลที่เมื่อกำหนดหมายก็ถูกมารผูกมัดไว้เมื่อไม่กำหนดหมายก็พ้นจากมารผู้มีบาปมารตัวนี้หมายถึงกิเลสมารนะหมายถึงกิเลสมารมารคือกิเลสทั้งหลายไม่ใช่มารที่เป็นเทวดาเป็นเทพอยู่นั่นนะแต่หมายมันมีมารอยู่หลายอย่างอันนี้เขาเรียกว่าเทวปุตตมารกิเลสมารขันธมารขันธมารนี่คือขันธ์5คือขันธ์5ในตัวคนเรานี่นะขันธมารกิเลสมารเทวปุตตมารนี่คือ
มารคือเทวดาก็พวกอสูรพวกมารทั้งหลายนี่แหละมันเป็นพวกเกเรเป็นเทวดาที่ไม่ตั้งอยู่ในธรรมมีความชั่วร้ายแต่ก็ในอนาคตตามประวัตินะพวกอสูรเนี่ยก็จะได้มาเกิดเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกันแต่อีกนานไม่ใช่กาลบัดนี้เดี๋ยวนี้พบนี้พบหน้าหลายพุทธันดรตามประวัติบอกไว้ว่าหลายพุทธันดรที่พวกอสูรเนี่ยก็จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์เสร็จแล้วก็จะได้บรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกับพระเทวทัตอีกนานตอนนี้ขอต้อนรับอาจารย์กายอาจารย์กายอาจารย์หานรงค์โสภณธรรมโมวัดพระสิงห์ยูเคสาธุครับผมเมื่อกี้ก็เอ่ยถึงอยู่ คิดถึงขอบคุณมากเห็นภาพเหมือนกับรูปปั้นไปอยู่บนอะไรไอ้ที่ก่อสร้างเหมือนรูปปั้นพระอินทร์เหมือนรูปปั้นพระอินทร์อาจารย์กายเนี่ยไปยืนอะไรอยู่บนที่เขาก่อสร้างมันน่าจะมีความสุขดีแล้วขอบคุณมากทางอังกฤษหนาวหรือยังเนาะเนี่ยถ้าจะยังไม่หนาวนะลิเวอร์พูลลันคอนคิดถึงลันคอนอยู่นะเห็นว่าวันนั้นบอกมาว่าสร้างโบสถ์กำลังใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ไปผูกพัทธสีมาจะได้ไปร่วมงานผูกพัทธสีมาบอกเด้ออย่าลืมเด้องานผูกพัทธสีมานะเพราะว่ามันต้องการพระเยอะอย่างน้อย200 รูปต้องไปยืนผูกแล้วมันหลังใหญ่ซะด้วยเห็นในอะไรที่เขาเรียกแปลนแบบมันที่วัดพระสิงห์ต้องพระ200 รูปเนี่ยไปผูกพัทธสีมานะน้อยก็ได้แต่มันได้ทีละหลุม2 หลุม200 รูปนี่ไปครึ่งหนึ่งเลย จากหลุมหน้าเนี่ยไปตรงกลางหรืออ้อมไปหลังนู่นเลย เสร็จไวสวดสัก3 คู่สวด3 คู่เลยสลับกันเลยนุ่นคู่นี้เสร็จคู่นู้นสวดตรงนี้ไปรออยู่อีกนุ่นนุ่นเสร็จคู่นั้นออกตรงนี้ไปรออยู่นุ่นอย่างนั้นมันจะไวจองเด้ออย่าลืมตอนผูกพัทธสีมาเนี่ยนะ มาสู่เนื้อหาสาระของเราวันนี้น่าจะได้สัก1 สูตรนะความจริง2 สูตรแต่มันยาวเนี่ย2-3 วันมานี่ได้วันละสูตรเนี่ยภิกษุทั้งหลายความกำหนดหมายว่าอันนี้ในหัวข้อใหม่ละความกำหนดหมายเป็นต้นเป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรกำหนดหมายร่างกายของเรานี่นะเป็นหัวฝีเป็นลูกศรเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆภิกษุทั้งหลายความกำหนดหมายว่าเรามี
ความกำหนดหมายว่าเราเป็นนี่เราเป็นนี้ไม่ใช่นี่ขอไปเราเป็นนี้กำหนดหมายว่าเราจักมีความกำหนดหมายว่าเราจักไม่มีจักเป็นจักมีจักไม่มีความกำหนดหมายว่าเราจักเป็นผู้มีรูปและกำหนดหมายว่าเราจักเป็นผู้ไม่มีรูปความกำหนดหมายว่าเราจักเป็นผู้มีสัญญาความกำหนดหมายว่าเราจักเป็นผู้ไม่มีสัญญาความกำหนดหมายว่าเราจักเป็นผู้มีสัญญาก็มิใช่ไม่มีสัญญาก็มิใช่เป็นกลางกลางกำหนดว่าคันจมูกเวรกรรมถ้าไม่จัดรายการนี้นะไม่คันอาจารย์กายมันแกล้งเนี่ยถ้าจับไมค์ขึ้นมาพูดนี่เนี่ยเมื่อไรเมื่อนั้นนะคันจมูกเสียบุคลิกลักษณะไปหน่อยไม่เป็นไรเวรกรรมเวรกรรมเราทำไว้มันก็ต้องได้รับอย่างนี้แหละyes are you going now 5 minutes 5 minutes oh wait oh about 10 to 12 minutes okay yeah please wait อันนี้ก็นัดหมายกันจะไปเก็บเห็ดเดี๋ยวไปเก็บเห็ดเมื่อวานนี้ก็ไปเก็บเห็ดนู่นในป่านู่นไปโอ้เอาดูดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเหมือนกับร่มนี่ดอกใหญ่ๆขนาดนี้นี่วันนี้ก็เอามาแกงเห็ดวันนี้ถูกใจมีนายช่างคนหนึ่งมาจากศรีลังกาจันกายมาจากศรีลังกามาทำงานที่วัดนี่แหละมาบูรณะซ่อมแซมช่างจากประเทศศรีลังกาของที่นี่ไม่ไหวแพงค่าตัวแพงที่เอสโตเนียนี่นะที่ต้องเอาศรีลังกามา เมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดด้วยกันโอ้ชอบใจใหญ่เลยเนี่ยขนาดนี้เนี่ยเอามาแล้วก็โอ้โหวันนี้แกงกินกันอร่อย เดี๋ยวจบรายการนี้จะไปเก็บเห็ดต่อไปภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายความหวั่นไหวว่าเรามีความหวั่นไหวว่าเรานี้เราเป็นเรามีเราเป็นนะความหวั่นไหวว่าเราจักมีเราจักไม่มีนะและเราจักเป็นผู้มีรูปเราจักเป็นผู้ไม่มีรูปหรือเราจักเป็นผู้มีสัญญาเราจักเป็นผู้ไม่มีสัญญาและสุดท้ายการกำหนดหมายว่าเราจะเป็นผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่จะเป็นผู้ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ลักษณะเหมือนกับ ฌานที่8ฌานที่8เรียกอะไรเนวสัญญานาสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะคือว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่อันนี้หมายความว่าคือมันรู้อยู่เนี่ยรู้อยู่จำได้อยู่มีสัญญาอยู่แต่ไม่ยึดติดนะไม่สนใจไม่ยึดติด
ว่าเนี่ยสัญญาเนี่ยเราจำนะเนี่ยนี่สัญญาของเรานี่สัญญาเราจำได้อะไรนะคือผ่านไปนี่เขาเรียกว่ามีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่มีนะมันมีนั่นแหละแต่มันเหมือนไม่มีคือไม่ยึดติดไม่สนใจเสียงอะไรเข้ามารูปอะไรเข้ามากลิ่นอะไรเข้ามารสอะไรเข้ามาก็ตามไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดติดเรียกว่าไม่มีอุปาทานนั่นเอง มันก็เหมือนเป็นกลางๆเนี่ยไม่ได้สนใจว่ามันจะมีหรือไม่มีจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาอะไรเนี่ยอันนี้ฌานที่ 8แต่พ้นจากฌานที่ 8นี้ไปจะเป็นสัญญาเวทยิตนิโรธดับสัญญาเลยอันนี้ดับเลยไม่ได้ยินไม่ได้เห็นไม่ได้อะไรเลยสักอย่างอะไรว่าสัญญาเวทยิตนิโรธอันนี้ดับเลยความหวั่นไหวเป็นโรคความหวั่นไหวเป็นหัวฝีความหวั่นไหวเป็นลูกศรเพราะฉะนั้นแลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักมีจิตไม่หวั่นไหวอยู่ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แลภิกษุทั้งหลายความดิ้นรนว่าเรามีเราเป็นนี้ เราจักมีเราจักไม่มีเราจักมีรูปเราจักเป็นผู้ไม่มีรูปเราดิ้นรนว่าเราจักมีสัญญาหรือเราจักไม่มีสัญญาและสุดท้ายเราจักมีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ความดิ้นรนเป็นโรคความดิ้นรนเป็นหัวฝีความดิ้นรนเป็นลูกศรฉะนี้แลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจะไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีจิตดิ้นรนอยู่ไม่ยึดติดในเรื่องของการดิ้นรนนั้นภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกว่าเราทั้งหลายจักมีจิตไม่ดิ้นรนอยู่อย่างนี้แหละภิกษุทั้งหลายความปรุงแต่งว่าเรามีเราเป็นเราจักมีเราจักไม่มีเราจักมีสัญญาเราจักไม่มีสัญญาและเราจักมีสัญญาก็มิใช่เราจักไม่มีสัญญาก็มิใช่ความปรุงแต่งเป็นโรคความปรุงแต่งเป็นหัวฝีความปรุงแต่งเป็นลูกศรอย่างนี้นั่นแหละเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายจักมีจิตไม่ปรุงแต่งอยู่ ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้แลต่อไปภิกษุทั้งหลายความถือตัวว่าเรามีเราเป็นเราจักมีเราจักเป็นเราจักเป็นผู้มีรูปเราจักเป็นผู้ไม่มีรูปเราจักถือตัวว่าเราจักเป็นผู้มีสัญญาจักเป็นผู้ไม่มีสัญญาและสุดท้ายถือตัวว่าเราจักเป็นผู้มีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ความถือตัวเป็นโรคความถือตัวเป็นหัวฝีความถือตัวเป็นลูกศรฉะนั้นแลเธอทั้งหลายพึงสำเนียกอย่างนี้ว่าเราจักไม่
มีจิตถือตัวอยู่จะไม่มีจิตถือตัวอยู่ภิกษุทั้งหลายเราพึงสำเนียกอย่างนี้แลจบยวกลาปิสูตรที่13วันนี้ได้1สูตรอาจารย์กาย ได้1สูตรตัวนี้แต่ยังพอมีเวลาอยู่อีกนิดนึงเวลาเหลืออีกนิดนึงเดี๋ยวจะได้ไปเก็บเห็ด ก่อนจะไปเก็บเห็ดนี่นะเอามาว่าค้างไว้อีกสักสูตรหนึ่งโอ้มันจบแล้วนี่12สูตรโอ้ไม่มีสูตรที่12มันมีแค่11สูตรรวมพระสูตรในวรรคนี้ก็คืออาสีวิโสปมะสูตรอันนี้เปรียบด้วยอสรพิษรัตโถปมะสูตรอันนี้สูตรที่เปรียบด้วยรถกุมโมปมะสูตรและสูตรที่เปรียบด้วยหม้อปฐมทารุขันโทปมะสูตรสูตรที่เปรียบเทียบด้วยขันไม้กองแห่งไม้เข้าไปขันแห่งไม้ก็คือกองแห่งไม้สูตรที่1แล้วก็5ทุติยทารุขันโทปมะสูตรสูตรที่2 6อวัตสุตะปริยายสูตรสูตรที่ว่าด้วยการไม่กำหนดโดยละเอียด7ทุกขธรรมสูตรสูตรที่ว่าด้วยทุก8กิงสุโกปมสูตรสูตรที่เปรียบเทียบด้วยอะไรกิงแปลว่าอะไรทั้งหลายแล้วก็วีโนปมสูตรสูตรที่9นี้นะสูตรที่9นี้เปรียบเทียบกับพินและสูตรที่10ชปานะโกปมสูตรเป็นสูตรที่เปรียบเทียบด้วยสัตว์6ชนิดมีงูมีหมาบ้านหมาป่ามีลิงแล้วก็มีอะไรจระเข้ต่างตัวต่างก็บินดึงไปสู่ที่ใครที่มันงูก็จะเข้าจอมปลวกเป็นต้นนี่นะสุดท้ายสูตรที่11วันนี้ยวกลาปิสูตรสูตรที่ว่าด้วยข้าวเหนียวกองข้าวเหนียวสุดท้ายสูตรที่11และจบจตุตปนาถในสัตลายตนวรรคบริบูรณ์เลยจบบริบูรณ์เลยจตุตปนาถมันจะมีปฐมปันนาถทุติยปันนาถตติยปันนาถและจตุตปนาถปันนาถละ50สูตรสูตรนี้มี11สูตรบางสูตรมี14ก็มี12 13 14นู่นแล้วบางสูตรมีเป็นร้อยสูตรคือมันรวมกันเนื้อหาสาระเหมือนเดียวกันบางที11ถึง15เนี่ยมาวันที่25ถึง31อะไรอย่างเงี้ยนะมันจะรวมมีเป็น100สูตรก็มีในโดยเฉพาะไปยานและสังยุตเนี่ยนะไปยานและสังยุตที่เกี่ยวข้องกับว่าสิ่งที่เป็นคู่กันไปรวมวรรคที่มีในจตุตปันนาถนี้คือนันทิกะขยวรรควรรคที่ว่าด้วยความสิ้นไปแห่งความเพลิดเพลินสัตติปยาลวรรคอันนี้วรรคที่ว่าด้วย
หมวดละ60นะสัตถีแปลว่า60แล้วก็สมุทรวรรคว่าด้วยทะเลใหญ่หรือมหาสาครมหาสมุทรแล้วก็วรรคที่4อาสีวิสวรรคอันนี้คือวรรคน้อยนะวรรคใหญ่มันจะอยู่ในสลายตนะวรรคคืออายตนะภายใน6และอายตนะภายนอก6ที่มากระทบกันมาสัมผัสกันอันนี้ตอนนี้มันอยู่ในสลายตนะวรรคเนี่ยวรรคใหญ่นี้จะอยู่ทั้งเล่มที่18นี่นะเป็นสลายตนะวรรคทั้งหมดแล้วเรื่องต่างๆนี้ก็จะมาเกี่ยวข้องกับอายตนะทั้ง6นี้เสมอทั้งส่วนที่เป็นภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งส่วนที่เป็นภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจหรือที่เรียกว่าความคิดนั่นเองความคิดที่เกิดขึ้นกับใจเราวันนี้ สูตรทั้งหลายมาสรุปสูตรทั้งหลายนี้ก็มาสรุปลงด้วยสลายตนะสังยุตจบบริบูรณ์อะไรก็บริบูรณ์หมดเลยโอ้โหสลายตนะสังยุตจบต่อไปเป็นเวทนาสังยุตว่าด้วยเวทนา2เวทนา3เวทนา5คือความรู้สึกเวทนานี่คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ในนี้เวทนา2เวทนา3ก็สุขกายสุขใจและไม่สุขไม่ทุกข์ที่เราสวดกันนะทุกขมสุขเวทนานะสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาในอภิธรรมแล้วเวทนา5นี่ก็สุขทุกข์โสมนัสโทมนัสอุเบกขามีความรู้สึกเป็นสุขมีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความรู้สึกสุขใจสุขเวทนาทุกขเวทโทมนัสนี่ก็มีความรู้สึกว่าทุกข์ใจเสร็จแล้วมันจะมีอุเบกขาซึ่งความหมายจะเท่ากับทุกขมสุขเวทนาแต่ว่าไม่เรียกว่าไม่ทุกข์ไม่สุขแต่เรียกว่าอุเบกขาคือเป็นกลางๆไม่สุขไม่ทุกข์อะไรอันนี้ก็เป็นวรรคเป็นสังยุตที่2ที่จะมาถึงสังยุตที่2ที่จะมาถึงในการข้างหน้าสำหรับวันนี้ก็มีนี่ท้ายรายการในท้ายของรายการวันนี้มีข้อคิดมีไหนกันละนี่มองหายังไม่เจอนี่เป็นข้อคิดจากหลวงตาพระอาจารย์ไพรัตน์ในหัวข้อว่าขอนิดก่อนเข้าวัด หลวงตา พระอาจารย์ไพรัตน์ฝากไว้ว่าขอโทษทีณสีกาอย่าว่าบ่นอาจารย์กายพระก็คนจากชาวบ้าน
เหมือนกันหนา ตอนนี้บวชตามคำสอนศาสดา ขอสีกาให้ระวังเรื่องแต่งกาย เข้ามาวัดต้องแต่งมิดชิดหน่อยอย่าใส่น้อยแบบประหยัดไม่เข้าท่า น้ำหอมนั้นไม่จำเป็นอย่าโปะมาแบบต้องใส่อย่างอย่าใส่เยอะเกินไปถ้าจะทาขอให้พอดับกลิ่นกายชายกระโปรงจงให้ต่ำกว่าหัวเขาเสื้อคอเว้าอย่ามากไปจนหวือหวาโอ้โหพระเนนเห็นเดี๋ยวจะเกิดสะดุดตาจะประมาพากันเดินสะดุดต่อเดินสะดุดนั้นก็คงไม่เท่าไหร่กลัวเก็บไปพิจารณาว่าขาวหนอว่าจะอยู่เข้าพรรษาเลยไม่รออาตมาขอบิณฑบาตเถิดญาติโยม เอาฝากไว้เป็นข้อคิดท้ายรายการวันนี้มีอาจารย์กายคนเดียวเข้ามาวันนี้เป็นท่านแรกแล้วก็เป็นท่านสุดท้ายโมทนาขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอนำพระไตรปิฎกลอยฟ้าไปจากผู้ฟังทั้งหลายในโลกล่าวันต่อไปจะได้จรย้อนกลับมาสู่สถานีใหม่ให้ท่านฟังอย่าลืมเปิดวิทยุหรือเครื่องรับโทรศัพท์โมบายคอมพิวเตอร์ผัง YouTube เฟซเพจไลน์ให้ดังเพื่อชมฟังรายการวันต่อไปขอทุกท่านมีความสุขทุกคืนวันนำธรรมะประกอบการงานทั้งหลายเช่นขยันทำงานทางวาจากายใจขวนขวายกิจการงานนานาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เว้นสิ่งที่มีโทษโหดเยี่ยงสาประกอบแต่กรรมดีมีราคาแสวงหาเงินทองครองใจคนเสียสละพละทรัพย์นับมากน้อยไม่ให้ล้านก็ให้ร้อยไม่ด้อยผลเอื้อคนรวยช่วยคนยากฝากคนจนให้ทุกคนเท่ากันมาตรฐานเดียวขอเจริญพร
วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัยขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีกับท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลผู้เจริญในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์วิชาวิชาความรู้คุณงามความดีที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาในอดีตและกำลังจะทำเวลานี้เสื้อวัดเสื้อวาเสื้อบ้านเสื้อเมืองพระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันรักษาบริเวณของเขตล้านนาไทยมีพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่พระธาตุเจ้าหริพุนชัยจังหวัดลำพูนพระธาตุเจ้าลำปางหลวงพระธาตุเจ้าดอยกองมูจังหวัดแม่ฮ่องสอนพระนอนขอนม่วงพระนอนหนองเพิงพระนอนปะเก็ตทีพระนอนแม่ปูคาและพระเจ้าตากเขียวจังหวัดลำพูนพร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้มีครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยเป็นต้นขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเชิญชวนมาปกปักรักษาท่านผู้ฟังรายการเมื่อเจ้าวันนี้ทุกท่านทั้งพระสงฆ์พระเจ้าและคฤหัสถ์ให้ได้มีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านก่อนที่จะได้นำรายการนี้ออกมาเสนอให้ท่านผู้รับฟังวิทยุทั้งหลายฟังวันนี้ขอเชิญชวนมวลท่านผู้เจริญในศีลในธรรมไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับตัวกับครอบครัวกับสิ่งแวดล้อมลูกเต้าหลานเหลนต่อไปประนมขึ้นมือขึ้นไหว้พร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันธรรมยังพุทธัสสะภควโตบุพภาคณะมะกะลังกะโลมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิต
ตติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวะมนุษย์สานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสาปุคลาเอสาภควโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตมังแปลว่าการฟังธรรมตามการตามเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาแล้วเนอะเสียงก้องเสียงกองเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงในเฮือนมาถึงที่นอนหมอนมุ้งมาถึงครัวบ้านมาถึงห้องน้ำมาถึงในรถมาถึงกาดถึงลีถึงสถานที่ต่างๆที่มีป้อออกแม่ออกทั้งหลายปากันเปิดวิทยุรับฟังในเจ้าวันนี้เป็นที่โหกันตัวไปแล้วว่าเป็นวันเดือน12เป็งเมงวันพัดเข้าวาสามาได้2 เดือนวันนี้แล้ว10เป็ง11เป็ง12เป็งแถมเดือนเดียวก็จะออกพรรษาแล้วจะมีสลากหากไม้มีกฐินมีผ้าป่าตามวัฒนธรรมประเพณีของเฮาที่ได้สร้างสรรค์กันมาขอเชิญชวนมวลท่านพุทธบริษัททั้งหลายอย่าไปอิ่มไปใกล้ไปนายจากการทำบุญทำทานพระพุทธศาสนานี้ถือว่าการทำบุญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่อีกอย่างหนึ่งการรักษาศีลก็ยิ่งใหญ่การเจริญภาวนาก็ยิ่งใหญ่เขาจะหันได้ว่าบ่ได้เอาคนรวยบ่ได้เอาคนที่มีความรู้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่การที่ปฏิบัติธรรมนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ทุกวันนี้เขาอยู่ม่วนกินหวานเพราะคนดีมีในสังคมอยู่บ่ม่วนกินบ่ลำเพราะมีคนบ่ดีในสังคมคนบ่ดีนั่นก็คือบ่ฟังธรรมบ่ปฏิบัติธรรมเอาใจตัวเองว่าป่านนี้ปอดจะแจ้งแล้วยังบ่เข้าบ้านมากำเตื้อ
เมาไปนอนหั่นนอนนี่แยะฮือพ่อแม่พี่น้องเป็นห่วงแยะฮือได้ตุกอกตุกใจยังถือว่าตัวเป็นคนดีอยู่ก็สุดแล้วแต่ตัวเองจะพิจารณาเอาเองคนดีนี่จะไปตามเวลามาตามเวลาหันหนังสือพิมพ์ลงออกมาว่าปอจาย14 คนลุมโซมแม่ยิงคนเดียวแม่ยิงซ้ำเป็นโรคหัวใจเกิดช็อกตายขึ้นข่าวไปถึงไหนก็สลดใจถึงนั้นปอจายมีกำลังอยู่แล้วมีจำนวนมากโดยในที่สุดทนบ่ได้ตรอมใจตายน่าเอ็นดูน่าสงสารเพราะเฮายังมีคนบ่ดีอยู่ในสังคมนั้นเกิดคิดว่าแม่ยิงคนนั้นเป็นลูกของเฮาเป็นน้องของเฮาเป็นหลานของเฮาจะคิดเจือใดพ่องเฮาก็จะต้องเดือดร้อนเช่นเดียวกันต้องฟ้องต้องร้องเช่นเดียวกันธรรมะในทางพระพุทธศาสนานี้เปิ้นฮือเอาใจเปิ้นมาใส่ใจตัวสิ่งใดที่เฮาต้องการเปิ้นก็ต้องการเช่นเดียวกันเพราะใจเจ้าใจไพร่ห้อยอยู่ที่เดียวกันมีคนต้องการความสุขเกลียดความทุกข์เหมือนกันเพราะฉะนั้นวิทยุพระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรสิทธาจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพจึงมีความคิดปลุกระดมคือท่านมหาปรริญญาพ่องตุเจ้าที่จบปริญญาพ่องมีความรู้ด็อกเตอร์พ่องช่วยกันรณรงค์ทางสถานีวิทยุให้คนทั้งหลายได้ฟังเพื่อให้มิตรใจจิตใจอ่อนน้อมอ่อนโยนว่ากันมีศีลมีธรรมมากขึ้นการที่เฮาทั้งหลายไปทำมิจฉาชีพดื่มเหล้าดื่มยากันปุกอารมณ์เสือป่าไปลักไปจกของคนอื่นไปไล่ฟันไล่บุกคนอื่นมันเป็นการก่อกรรมทำความชั่วที่ตัวเองก็เดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องก็ต้องเดือดร้อนเช่นเดียวกันเปลืองงบประมาณของประเทศชาติบ้านเมืองต้องตัดงบประมาณมาฮื้อก้าอาหารก้าผ้าผ่อนต้อนสบายก้าคนคุมก้าสถานที่อยู่ที่นอนสะปะสะพื้นบ่มีรายได้อย่างที่จะคืนมาออกคอกมาแล้วยังบ่พอเข้าไปแถม2 เตื้อ 3 เตื้อบ่มีจิตสามัญสำนึกคนอื่นเดือดร้อนตัวเองก็ต้องเดือดร้อนพระสงฆ์พระเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่ผู้ฮักในการเผยแพร่ธรรมจึงออกรณรงค์กันเป็นอย่างมากเพื่อให้นักศีลนักบุญทั้งหลายได้ฟังของเก่าของแก่ของที่บ่เคยได้ยินได้ฟังเปิ้นจะค้นคว้าออกมาเอาประกาศทางวิทยุกระจายเสียงคนเฮาถ้าจิตใจกระด้างกระเดืองแล้วมดกูยังมันกระด้างกระเดืองไปด้วยกันหมดปากกล้ากลางแข็งด่าพ่อด่าแม่ด่ารัฐบาลร่างกายก็บ่อ่อนน้อมบ่อ่อนโยนทำไปเอาใจตัวเองว่าทั้งนั้นถ้าใจอ่อนน้อมอ่อนโยนทุกอย่างมันจะอ่อนโยนไปในตัวร่างกายก็อ่อนน้อมอ่อนโยนวาจาคือกำอู้กำจากลัวพิษหูคนอื่นกลัวคนอื่นได้รับความเดือดร้อนพยายามพูดจาในสิ่งที่มีสาระมีประโยชน์สร้างสรรค์คือคนได้รับฟังธรรมะก็เชิญชวนมวลท่านสาธุชนทั้งหลาย
ฟังตึงวันทุกวันตุลุงได้รับโทรศัพท์มาจากพ่อออกแม่ออกหลายคน ว่าเคยฟังตุลุงกูเจ้าถึงเวลานะเปิดวิทยุละฟังกูเจ้าฟังแล้วเกิดมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระธรรมคำสั่งสอนขึ้นเพราะแตะกอนเฮาบ่ฮู้ว่าธรรมเปิ้นสอนเชื่อใดบัดเดี๋ยวนี้เกิดความฮู้ขึ้นมาเกิดความเข้าใจขึ้นมาตุลงก็สบายใจโดยกับบ่ออกไม่ออกบางคนก็สารภาพว่าแตะกอนบ่นึกบ่ฝันว่าการที่เฮาทำลงไปนะเป็นการดีจมฮื้อผัวจมฮื้อเมียจมฮื้อลูกฮื้อหลานยังบ่แจ้งเตื้อหน้ายังบ่ได้ล้างเตื้อจมอยู่ในที่นอนอ้อมนึกว่าเป็นของดีพอได้ยินพระสงฆ์พระเจ้าประกาศในทางวิทยุก็เลยใจอ่อนไปย่างจมเพราะคนว่าฮื้อกันนี้มันบ่มีอานิสงส์อันหยังเกิดขึ้นมันเป็นการเพิ่มเติมเติมน้ำมันให้มันไปไก่ติ๊กน้ำมันพอจะแห้งแล้วเติมน้ำมันขึ้นแถมรถก็ไปไก่ติ๊กหน้าที่จะหยุดบ่หยุดกรณีเช่นคนเฒ่าคนแก่จมฮื้อลูกฮื้อหลานอย่างไร้สาระบางทีได้ยินเปิ้นอู้ให้ฟังคนอู้นั้นก็บ่ดีบ่น่าจะเอามาอู้สักหน่อยอู้ให้เปิ้นคนเฒ่าก็ยังบ่หันกำเตื้อโจมแล้วเดือดแล้วด่าแล้วไผผิดไผถูกบ่ฮู้หมู่นี้เป็นต้นบ่มีหยังมาแก้ไขแล้วมีให้นาสาโทสุดเจนหูเจนตามีความฮู้จนเอาตัวบ่รอดก็จ้างเถอะมันจะมีธรรมะอย่างเดียวที่จะไปข่มจิตข่มใจข่มปากบ่ฮื้อได้จมได้ซ้ำฮื้อละเอกละอ่อนคนที่จะฟังธรรมได้ฮู้เรื่องได้ก็อย่างหมู่เฮาเนี่ยพอ6 โมงก็เปิดและฟังเสียงกองถ้าบ่อ่านก็5 โมงฟังวัด7 ลินเปิ้นสวดมนต์เมื่อเจ้าเปิดหนังสือสวดโดยเปิ้น6 โมงก็มาฟังตังสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่แถมฟังที่จุดปฏิบัติการมูลนิธิวัดโสภณารามแถมฟังแถมหลายที่เปิ้นถ่ายทอดคือฟังแล้วเกิดความเข้าใจขึ้นมาคนที่ฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ได้บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้จักธรรมนั้นมีอยู่ถึงหมด10 คนด้วยกัน 1. กำลังเมาเหล้า 2. กำลังเหลินเล่อ 3. เป็นคนบ้า 4. เป็นคนมีทุกข์คับแค้นหัวอกหัวใจ 5. เป็นคนมีความโกรธ 6. เป็นคนอดอยาก 7. เป็นคนขี้โลภ 8. เป็นคนขี้ขาดขี้กลัว 9. เป็นคนด่วนใจฮ้อนได้นำไปเสนอให้พี่น้องผู้ฟังทั้งหลายไปเป็นข้อแล้ววันนี้เป็นข้อสุดท้ายเปิ้นบอกว่าเป็นคนใฝ่ในกามคุณใฝ่ในกามคุณบ่ได้สนใจว่าความจะเดือดร้อนเกิดขึ้นเพราะฟักใฝ่ในกามคุณกามคุณนี่มี5 อย่างตาหูจมูกลิ้นกายกามคุณ5ตาไปหันรูปเปิงใจหูไปได้ยินเสียงเปิงใจหูดังไปสาบกลิ่นเปิงใจลิ้นไปสัมผัสกับรสอาหารต่างๆรสเปรี้ยวรสหวานรสคาวและอันสุดท้ายคือร่างกายไปสัมผัสกับของที่ต้องการของอ่อนของนุ่มหมู่นี้ถ้าไปฟักไฟในกามคุณแล้ว
จะบ่มีโอกาสได้หู้ทำหันเสือเป็นพระเจ้าไปเหี่ยเคารพบูชาไปเหี่ยหันกงจักรที่เลื่อยไม้วงจักรเป็นดอกบัวเอามือเข้าไปแตะต้องเอาคอเข้าไปแตะต้องปัดคอตุเก่าก็ออกแม่ออกจะหูได้จะใดหูได้ง่ายบอกว่าบ้านไหนมีมดผู้ใฝ่ในกามคุณนี่บางเตื้อเกิดลูกใหม่ๆแต่ผัวละผัวหนีแทนที่จะเฝ้าลูกพ่อลูกเลี้ยงลูกขึ้นใหญ่ก่อนมาเอาแล้วละตึงลูกละตึงพ่อตึงแม่ไปติดผัวใหม่ไปไหนก็ไปอยู่ในแพะในดงก็ไปอยู่เพราะไปติดกามคุณป้อใจก็อย่างเดียวกันบ่พอลูกบ่พอเต้าแล้วเอาตังหน้าเป็นไปติดไม่ยิงใหม่อันเนี้ยเรียกว่าไฟในกามคุณนักลำไปบ่อินดูป้อบ่อินดูแม่เลี้ยงตัวมาแล้วยังบ่พอต้องเอาหลานมาไว้ให้ป้อให้แม่เลี้ยงต่อไปแถมจะได้กินอย่างบ่ฮู้บ่ได้กินอย่างบ่ฮู้พอให้เอาตัวได้ใกล้ชิดกับสิ่งที่ตัวต้องการเมื่อตะคืนตุลุงฟังวิทยุรายการหนึ่งอันนี้ก็ฮ้องกันว่า3คนผัวเมียอยู่กับผัวดีๆแต่ไปเลิงลมไปเนี่ยการนอกบ้านเพื่อจะหาเงินหาทองเข้ามาจุนเจือครอบครัวไปใส่ป้อจายใหม่รูปร่างก็ดีเหลือผัวเก่าอู้จาก็ดีเหลือผัวเก่าจะเอากันก็ผัวยังมีอยู่ไม่ใช่ผัวเก่าผัวปัจจุบันเนี่ยนัดผัวมาตั้งโต๊ะกินเหล้ากินยากันผัวไม่ก็ว่าผัวเก่านี่เติกกำกึดมาดูตั้งมีดแทงผัวปัจจุบันผัวไม่นะหมายจะฮือเปิ้นตายแล้วจะได้ครองความฮักอย่างสมบูรณ์แบบเปิ้นจับได้ผัวปัจจุบันก็ตายผัวที่ไม่ก็ได้ถูกคอกบ่เกิดอะไรยังขึ้นสักอย่างเกิดจากอะไรยังพี่น้องทั้งหลายเกิดจากฟักไฟในกามคุณเกินไปราคะโทสะโมหะราคะคือความกำนัดเกิดขึ้นกับแม่ยิงที่ไปจูประจายป้อจายก็เกิดราคะความกำนัดในเมียของเปิ้นอยู่ไปหาความสุขบ่ได้เติกผัวเปิ้นบันดาลโทสะขึ้นมาก็แตงผัวเปิ้นเมื่อจะคิดจะแตงผัวเปิ้นแล้วก็โมหะเกิดขึ้นคือความหลงนึกว่าจะได้เอาเมียเปิ้นมาเป็นเมียตัวอย่างสบายซึ่งบ้านเมืองยังมีคือมีแปรอยู่มีกฎหมายรับรองอยู่มีศีลมีธรรมอยู่บ่ได้เกิดแล้วฟักไฟในกามคุณ5ตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาจะหันว่าเมื่อค่ำเมื่อคืนตำหิมหนตางเปิดเครื่องดังตึงตั้งรบกวนหูเจ้าบ้านแถมนอกนั้นแพร่ภายอบายมุกแพร่เชื้อโรคภัยไข้เจ็บมาสู่คนแถมพี่น้องจะเดือดร้อนบ่ฮู้ใกล้บ้านใกล้เฮือนเคียงเปิ้นกินข้าวแรงกันแล้วนอนหลับดูทีวีนอนหลับอันนี้ยังบ่หลับบ่นอนเด้อปากันไปแอวข้าวแรงก็กินแล้วไปเต้นไปลำอยู่ในสถานที่เช่นนั้นเปิดไฟดังมับแมบโมนี่ฟักไฟในกามคุณทั้งนั้นย่างเขามาฟังธรรมเขาก็บ่มาเพราะหวังได้หลายอย่างหวังได้เงินได้คำจากคนเหงาหวังผลประโยชน์ในทางอบายมุขเพราะยังมีคนเหลืออยู่จัดนักที่ฟักไฟอยู่ในกามคุณทั้ง5ไปฟังเสียงเพลงพ่อง
เฮาเปิดวิทยุฟังคนเดียวบ่ได้เสียงกระตังไปจ้างเปิ้นเปิดเพลงที่เฮาชอบใจเสียงกระตังไปแล้วอาหารการกินก็เสียงกระตังไปแล้วกินเหล้ากินยาแถมตึงไม่ยิงตึงปวดใจอันเนี้ยบ่มีโอกาสที่จะหันทำถ้าไผกึดใจได้ว่าโอ้เฮาเกิดมาเป็นคนตึงเตื้อแถมเตื้อเนื่องเฮาจะได้เกิดก็บ่ได้เกิดบ่ฮู้และแถมอย่างหนึ่งคนใดสร้างความเดือดร้อนให้เฮาก็บ่ชอบแล้วเฮาไปสร้างความเดือดร้อนคืนอื่นคนอื่นก็อย่างเดียวกันบ่ชอบเช่นเดียวกันมันอยู่ที่ใจเฮาตัวเดียวนั่นคือเฮาย่างเหียหยุดเหียคนอื่นต้องการเฮาเจือใดเฮาพยายามทำเจือนั้นบอกว่าผัวบอกว่าเมียบอกว่าลูกเต้าหลายคนมีความโศกความเศร้ากับลูกกับเต้ามีความหวังอยู่กับลูกอนาคตฝากไว้กับลูกกดจ่ายลูกไม่ยิงลูกไปไฟกับกามคุณเนี่ยแอลเล่นหมกมุ่นอยู่คอมพิวเตอร์เล่นวันค่ำคืนหุ่งเอาเวลาไปทุ่มเทแน่แต่ผ้ากระโปรงกางเกงละไว้ฮือพ่อฮือแม่ซักฮือพ่ออุ้ยแม่อุ้ยซักใหญ่พอป่านนี้แล้วอาหารการกินหน้าที่เปิ้นจะไปเซาะกันเองใหญ่ขนาดนี้แล้วปนอกแม่แล้วยังทำอาหารให้กินอยู่เซาะอาหารให้กินอยู่กินแล้วไปหมกมุ่นอยู่ในคอมพิวเตอร์วันค่ำโรงเรียนก็บอกใครไปแล้วติดกับหมู่กับฝูงเอวเมื่อค่ำเมื่อคืนลายไหนลายนั้นเต้ทำให้ฟังแล้วก็ตึงมาฟังแล้วเพราะว่าใจนี่มันโลไปทางอบายมุขโลไปในทางบดีแล้วถือว่าเป็นบุพกรรมเตอะปอกออกแม่ออกที่ได้ลูกอย่างอี้ที่ได้หลานอย่างอี้สอนจะใดก็แห้วเตอะขนาดเปิ้นเอาไปใส่คอกใส่ขังก็ยังบะเค็ดบะลาเตื้อแม่อุ้ยบางคนในซ้ออาหารการกินไว้ให้หลานดีน้อยก็บ่ให้เป็นกรรมเป็นวิบากไผว่าฮือก็บ่ได้เปิ้นว่าแม่อุ้ยไปเซาะไว้ให้มันหยังมันว่าเนี่ยการเนี่ยงานน่ะมันมาแถวบ้านมันมีหยังกินมันก็เช็ดแต่ลาบโคดงอนต่างหลานต่างลูกมันเลือกของกูนี่สมะคนดีๆบ่สนใจไปสนใจคนหายมีสปะสะปืนเพราะว่าไปหลงในกามคุณห้าไปฟังเสียงไปได้กลิ่นได้รสไอที่มันบดีเพลิดเพลินเฮามาพอขี้ขนุนคนไทยว่าตกตะกรอนมันตึงบ่ขึ้นบนบ่ลอยบนมันลงไปสู่ที่ต่ำอยู่ตลอดเวลาบ่พัฒนาจิตใจขึ้นบ่พัฒนาจิตใจให้มันขึ้นบ่ทำใจให้มันสูงทำใจต่ำลงบางเตื้อบ่มีเวียกมีการอย่างเที่ยวไปละลานสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านเปิ้นจะกินจะทานอย่างไปว่าเปิ้นทั้งที่บ่มีลักบ่มีทานอย่างไปว่าเปิ้นก็ไปว่าเปิ้นเจือนั้นเจือนี้ตานขันเข้าวันพุธผีบ่กินไปหูอย่าใดตายังบ่หันได้ยินเปิ้นว่ากำเข้าหูถูออกปากเพราะบ่มีเหตุบ่มีผลคนเจือเนี้ยคือคนไฟในกามคุณทั้งห้าตาไปหันหูหูไปได้ยินเสียงกลิ่นเข้าหูดังรสเผ็ดเค็มเปรี้ยวหวานเข้าในลิ้นแล้วก็ไปสัมผัสกับของที่นุ่มที่นวลกอดกันฟัดกันเวียงกันอู้กันให้มันเข้าใจเลยไปเมาไปหลงมีไอ้หยังก็โคนป่นเนี่ยประตกประเสียงบางคนเปิ้นจุจนหมดเนื้อหมด
จนป้อบนเรืออย่างสักอย่างก็ยังไปหลงอยู่บากห้องจะได้ก็ตึงบ่คืนแล้วปอจายก็ไปหลงไม่ยิงก็ไปหลงปอจายเปิ้นว่าแตะกอนมีไม่ยิงคนหนึ่งไปหลงปอจายงาม แม่เปิ้นว่ามันเป็นขโมยมันเป็นคนบัญญัติการเลอะเหลืองบัดถ้าเอามันก็บ่ฟังเป็นอันบักกินข้าวกินน้ำวันหนึ่งเปิ้นยับได้มันไปลักของเปิ้นไปจี้คนเฒ่าเปิ้นเอามาขายบ้านได้ยินเสียงยึกยักเพราะพ่อเปิ้นเป็นเศรษฐีเป็นพ่อบ้านหันเป็นป้อจายตีตัวเป็นหลงฮักก็ยังจมอยู่เต้าบ่เดียวพ่อบ้านพ่อของเปิ้นเป็นพ่อบ้านไปอ้อนวอนขอเงือพ่อบ้านนี้บัดทรงฟ้องเอาเนี่ยการในบ้านนี้เถอะเพื่อนางจะใกล้ชิดกับป้อจายคนนั้นเพื่อหันแก่ลูกพ่อเปิ้นก็เอาไว้เนี่ยการในบ้านเมินเข้ามาเข้าแอบไปพลอดรักกับกันปากันหนีไปอยู่ติ้งเมินเข้ามันเข้าเกิดลูกกับกันกึดใจว่าเฮามีลูกเฮาก็ฮักลูกกึดใจได้ทีหลังจะปิกไปหาพ่อหาแม่ดีกว่าพ่อแม่ก็ถ้าอยากฮักเฮาจะมาถึงบ้านพ่อแม่ตายหมดป้อจายคนนั้นก็เกิดบ้าคลั่งขึ้นมาตั้งอยู่โดยแม่ยิงคนเนี้ยบ่ได้กินบ่ได้แอวปาเมียตัวเก่าไปจี้บนดอยอันนี้เป็นอุทาหรณ์ธาตุเก่ามันยังมีอยู่สังเกตพอเถอะมันหายแต่บ้านแต่จองมาแล้วมันย่างกรรมเดียวพ่อแม่เอามาฮื้อบวชมาตกใจกับพระเจ้าแถมคนจำพวกเนี้ยเพราะมันหลึงอยู่ในกามตุลงได้นำมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายครบถึง10 ข้อแล้ววันนี้ไผยังบ่ลุกเห็นบัดเดียวนี้มัน6 โมงเกือบ40 นาทีแล้วลุกจากที่นั่งที่นอนเหียวันนี้ที่พระธาตุดอยสุเทพเปิ้นมีตลาดหากไม้จวนกันไปกินไปตามสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บอกว่าลำปางลำปูนเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนมาได้ก็มาเจ้าวัดพระนอนขอนม่วงก็ตาลวัดแสนฝางเปิ้นตาลน้ำเพิงน้ำอ้อยคนตะก่อนว่าอู้ม่วนจาหวานแล้วก็ที่วัดพระธาตุสลีจอมตองคนใดที่อยู่ใกล้ๆก็ไปวัดแม่ริมเปิ้นตาลธรรมมหาจาตุวันเนี้ยวันค่ำปากันไปตุลุงก็จะไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพได้ยินข่าวว่าเจ้าคุณกำลังแปลงกวยสลากโจกไว้ให้ตุลุงจะแต้กระบดแต้ยำหมูเตื้อถ้าไปหันแล้วจะไปละไปเอาสลากโจกใหญ่พอออกแม่ออกที่แค่หันสลากโจกเจ้าคุณวันนี้ปากันขึ้นดอยพี่น้องพอออกแม่ออกบ้านศาลาวันนี้เอาไป3 วัดด้วยกันไปวัดพระนอนไปวัดสันเมืองไปวัดดอยสุเทพไผ่ไข่ไปตังใดก็ไปมีรถแล้วเรียบร้อยแล้วไผ่ถ้าบ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังเพราะว่าพระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาระบบประชาธิปไตยปากว่านับถือพระพุทธศาสนาบ่เคยเข้าวัดเข้าวากำเตื้อก็มีว่าเข้าไปบ่เป็นหยังออกฮื้อปากกันอาบน้ำฟังธรรมเถอะได้นำเอากรรมที่ว่าลักษณะคนบ่ฮู้ธรรมเนี่ย
มีอยู่10 อย่างมาเสนอให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้ว ก็หันว่าก็ออกแม่ออกคนจะเปิงใจ ถ้าเมื่อเฮาเปิงใจแล้วก็เฮาเว้นเหีย1เมาสุรา2เหลินเล่อ3บ้าคลั่ง4มีความคับแค้นในอกในใจ5มีความโกรธ6อดอยากหาเข้าของมาได้7เป็นคนโลภ8เป็นคนขี้ขาดขี้กลัว9เป็นคนด่วนใจฮ้อน10ไฟในกามถ้ามี10อย่างนี้ก็พยายามผลักดันออกไปเหียคือเข้าหาธรรมะธรรมโมอยู่เรื่อยๆเอาอยู่ได้ถึงวันเพราะคนมีศีลมีธรรมพ่อแม่เลี้ยงเฮามาก็เพราะเปิ้นมีศีลมีธรรมเปิ้นบ่ละบ่ขว้างเหมือนคนบางคนเตื้อออกบ้านไปทางกรุงเทพกรุงธนปิกมาก็ได้จะได้ดิบได้ดีเอาลูกมาฝากแม่เอาไว้เลี้ยงเมินไปใกล้ไปแถมไปได้ลูกมาแถมคนนะแม่คนเดียวพ่อมี2 คน3 คนเพราะว่ามีความหมกมุ่นไปในกามคุณ5จะกินจะอยู่อย่างเดียวการงานอย่างอื่นบ่ได้สนใจลูกเน้อไผยังบ่ลูกเหียเน้อวันนี้วันศีลวันธรรมเน้อปากันไปทำบุญตักบาตรญาติปกที่วัดนี้ก็มาเต็มวัดเต็มวาแล้วมาตานขันเข้าขันป่าฮือพ่อฮือแม่ฮือลูกฮือหลานตานไปเถอะแม่จะตานฮือลูกก็ได้เมียจะตานฮือผัวเก่าก็ได้ตานเถอะบ่มียังคัดข้องมองใจสักอย่างการทำบุญนี้ไผจะฮือไผก็ได้ฮัลโหลว่าเจ้าโยยังไปวัดเตื้อจะไปวัดดิเจ้าก ำลังเจ้าได้ยินอันตุลุงเทศก็สบายใจแล้วเจ้าอันบ่เจ้าตุลุงอันหวานลูกขวายลูกเจ้านะเจ้าพอมันนอนฟังก็เหมือนมือน่ะอย่างตุลุงว่านะเจ้าตอนนี้นี่เจ้าก็สบายใจมากที่สุดฟังตุลุงนัวนะเจ้าจ้ะสบายใจจ้าตุลุงก็ดีใจที่ทำให้คนสบายเนาะจ้าตุลุงวังทานมันบ่ค่อยถูกอ่ะจ้ะเป็นอันบ้านสีวังทานเหรอสีวังทานมีแถมตวงกันเจ้าสีวังทานที่ป้อครูสมบูรณ์น่ะจ้าสีวังทานเนาะสีวังทานจ้ะเจ้าหนองตะคำนะเจ้าจ่าตะเอี้ยนะเจ้าเพิ่นมีสลีทำตัวนึงยินดีเนอะบอกเงินตุลุงบ้านสลีวังทานพ่อสมบุญแม่บัวชมกันทปาอุบาสกอุบาสิกาผู้เข่งคัดในทางศาสนาเพิ่นมีตี้อยู่10ให้เพิ่นเลยยกมหาวิทยาลัยเอาสร้างสถานที่ปฏิบัติเปิ้นจัดตานวันที่20นี้แล้วให้ขอเมตตาพอออกไม่ออกจวนกันไปร่วมบุญร่วมทานกับเปิ้นเพื่อจะได้พระอานิสงส์โดยเปิ้นฮัลโหลเสียงที่วิทยุมันก็จะเป็นมือถือเนาะตุลุงเนาะก็หาเป็นมือถือเพราะว่าถ้าเสียงทุบบ้านมันบ่ดังเจ้ามันถ้าเป็นถ้าเป็นโทรศัพท์ธรรมดามันจะบ่ดังถ้าเป็นมือถือมันจะดังถ้าจะเป็นอย่างนั้นนะโยมใครเตะแมวตายนี่ตึงงืดอะเพราะว่าแมวนี่มันทนตายหมดตายง่ายๆยินดีเนอะถ้าจะเป็นมือถือแต่
ปิ้นอดสาสละให้พระพุทธศาสนาแทนเปิ้นจะเอาแทนที่เปิ้นจะเอาไปขายแบ่งให้ลูกให้เต้าเหียสบายเปิ้นก็บ่ขายเอาฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนาเปิ้นหมดลมหายใจแล้วชื่อเสียงเปิ้นก็ยังมีอยู่ตี้10ให้ลองคิดพอมันจะเป็นกี่10 ล้านบ่ฮู้ตารางวาละตีปุ้นบัดต่ำ20,000 บาท20,000-30,000 ตารางวาละงานหนึ่งมี100 ตารางวาให้หนึ่งมีอยู่4 งานแล้วตึงหมดกันมันมีอยู่10ให้คิดพอดีๆเถอะเอาฝากฝังไว้ในทางพระพุทธศาสนา10ให้ด้วยกันบ่ปอดเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายสร้างห้องปฏิบัติกรรมฐานห้อง100,000 กว่าบาทถ้าไผ่ใครได้หัวไปร่วมเป็นเจ้าภาพเปิ้นหัวนี่หัวเล็กเป็นอันลอยอันเลยอย่างหุ10,000 ปลายช่องหนึ่งใครเชิญชวนมวลพี่น้องทั้งหลายเอาไปฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาบัดใจพระเน้นเถ่นเจ้าบ้านเจ้าไทยเฮาอย่างเดียวฝรั่งมั่งค่าสวีเดนอเมริกาโอ้นักพากันมาปฏิบัติธรรมฮู้ว่าพระพุทธเจ้านี่สอนให้คนมีความสุขบ่ให้มีความทุกข์บ่ให้อิจฉาไผบ่ให้ขวายไผบ่ให้ชิงดีชิงเด่นไผจะมาปฏิบัติธรรมมาได้กูจาดกูภาษาบ่ต้องไปสาบทสาบานกับหยังเพียงแต่ลองปฏิบัติกวายถ้าได้ผลก็ตามใจพระพุทธศาสนานี่บ่ได้อิจฉาตาร้อนบ่ว่าอย่างไผดังจะหันได้อย่างวัดศรีโสดาเอาคนมาบวชฮัลโหลเจ้าสาเจ้าตุลุงเจ้าเสียงดังอ้อก่อนเนี่ยใช้มือถือเนี่ยเสียงชัดกับเจ้าตุลุงเจ้าโอ้ชัดกะชัดเจนดีต้องก่ออนุโมทนากับปั้นที่ถวายที่ดินเลยนะได้บุญกุศลนักก็ขอบคุณเจ้าลุงตัวที่บริจาคกับวัดรันตาแล้วก็มหาวิษณุตัวแล้วก็อาจารย์วิศวะตัวตุลุงโตได้ว่าหน้าแต่งตัวอะไรไม่ฮ้ออาจารย์แล้วก็ตุลุงเจ้าพุ่นวาดทาประดุกต้องขอบพระคุณเปิ้นตัวที่อนุเคราะห์เจ้าต้องขอบคุณยังมีหลายท่านที่ยังไม่ได้เปิดประกาศซึ่งคงมาหมดเพราะว่ามันนักตุลุงเจริญพรขอบคุณเปิ้นนะเจ้าขอบคุณเจ้าตุลุงเจ้าเจริญพรขอขอบคุณทุกท่านที่บริจาคปัจจัยร่วมตั้งวัดดอนตันซื้อที่ดินขยายวัดออกเพื่อมันกว้างมันขวางนี้ขึ้นไปตารางวาละ1,000 กว่าบาทอะโหลอันที่ของอันนางบัวชมนี่เป็นอยู่ท่านใดเจ้าที่เป็นจะตางเนี่ยโอ้เข้าที่หลังมหาวิทยาลัยแม่โจ้คนต่างเป็นหนึ่งบอกเนอะไปบ้านวัดศรีวังทานนะเจ้าไต่คันคลองล่องไปแถมอยู่ล่องไปจังใดท่านเจ้าเข้ามันตึกเปิ้นมันมีเหนือเมื่อมันเหนือมหาวิทยาลัยน่ะปากทางมันน่ะเข้าไปติ๊กเปิ้นจะปักจ่อปักตุงน่ะมีต้องทางที่เราจะไปวัดแม่โจ้น่ะมันเปิ้นถึงปักธงนะปักธงไว้หั่นไปร่วมบุญเปิ้นวันที่20เนอะวันที่20วันค่ำกับธรรมสกัดเจริญพรดีใจตัวติแม่ออกปองออกยินดีตัว
พ่อครูบุญสมบูรณ์แม่ครูบุญชมพระพุทธศาสนานี่เหมือนกับน้ำทะเลนะเลิกเท่าใดก็จะมีแก้วมีพลึกมีของมีก้านักเท่าอันเหือล่มกี่กันมันถ้าคนตายมันจะลอยออกมาหมดถ้าเป็นทองคำเป็นไอ้อย่างต่างๆที่อยู่ในเหือมันจะจมอยู่ในทะเลอันหมดเพราะฉะนั้นน้ำทะเลนี่เป็นที่ของมีค่าของคนทั่วโลกของที่บ่มีก้านั้นมันจะปัดออกมาหมดเกยตื้นหมดอย่างป่าวานกับป่าอย่างมณิกาที่มันตายในน้ำทะเลขึ้นจะปลามันขึ้นฝั่งหมดเวลาลงมันหมดลงตัวละเอาเคินอยู่หั่นพระพุทธศาสนาก็เปรียบอย่างนั้นตุเจ้าที่มาบวชแล้วเนี่ยบดีบดักมันตึงหมดลงไปบ่ได้ละศรัทธากับปากันประนามขับไล่ใส่ทรงเข้าไปหาวัดหาวานุ่งผ้าเหลืองมาได้ละบางรายก็มิงเพราะว่าไผ่บุหูเสียผู้เสียคนตั้งเชียงไฮ้พุ่นมาลักบวชตั้งเชียงใหม่ก็มีอยู่เชียงใหม่ไผ่บอกเคารพนับถือแล้วหนีไปบวชตั้งเชียงไฮ้ก็มีลำปางก็มีแต่หมู่นี้มันเนี่ยอย่างมันดึงมาขึ้นแล้วเพิ่นฮ้องว่าเป็นตาลยอดด้วนต้นไม้อย่างอื่นนี่เขาตัดแล้วมันยังงอกออกมาอยู่ต้นตาลนี่ถ้ามันยอดมันปุดแล้วมันดึงมาออกแล้วบำเพ็ญเพียรเจือใดก็ดึงมาออกลอยไปลอยมาพระพุทธศาสนาก็เจือนั้นนะจะมีชื่อมีเสียงแถมมาได้ละจะปฏิบัติธรรมก็มาได้ละมันโหตัวเก่ามันยินดีกับป้อออกแม่ออกกูโคเนอร์ที่ฟังตุลุงส่วนมากที่มีโทรศัพท์เข้ามาน้อยเพราะว่าเปิ้นไปวัดกันแล้วไปฟังเทศที่ตุลุงเทศที่วัดเพราะตุเจ้าบางตนเปิ้นใจกว้างไฟเขียวตลอดเปิดเครื่องเสียงตามสายศรัทธาได้ฟังในวัดผู้ที่เปิ้นมาทำบุญตักบาตรตานขันเข้าตานขันน้ำเป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีที่สืบสายกันมาไผมาฮู้ก็ว่าเป็นของดีไผมาหันก็ว่าเป็นของดีเป็นของดีทั้งนั้นแม้แต่คนต่างประเทศเปิ้นมาหันก็ว่าเป็นของดีเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนานี่จึงมีคนนับถือน้อยว่าถึงว่าในโลกนี้นะเพราะเป็นของที่ละเอียดอ่อนเกินไปบ่ต้องว่าในโลกเนี้ยในบ้านของเฮานี่ก็เหมือนกันจะมาใส่บาตรก็หมู่เก่านะจะมาฟังธรรมก็หมู่เก่านะหมู่ใหม่ก็บ่มาเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดฮัลโหลวัดศรีของทานไปเข้าสายเก่านะครับฮะวัดศรีของทานไปที่เข้าเดินเหนือไม่โจ้นะครับเข้าที่ไหนไปมาถึงสี่แยกไฟแดงที่ใต้ไม่โจ้ครับมันไปเส้นไปทางสายเก่าครับอ๋อเข้าไปตังไม่แก้ป่ะครับผมขึ้นลิงมื่นไปเข้าซอย13ครับบัดใจเหนือเนาะเป็นใต้ไปเนาะครับผมเข้าด้านข้างโอ้ยินดีครับเข้าข้างมหาวิทยาลัยเนาะด้านสายเก่าครับที่ไปอำเภอสันทรายสายเก่าเนาะครับผมแล้วขึ้นลิงมื่นไปมันจะมีซอย13อ๋อวัดศรีบุญเรืองนะครับยินดีเนอะครับผมตู้ลุงก็ให้หลงลืมไปยินดีเนอะวัดศรีวังทานเปิ้นเข้าที่สี่แยกไฟแดงแล้วถนนเส้นสันทรายสายเก่ามาตังประเมือดมาตังไม่แก้เพ่เส้นเก่าไม่ใช่เส้นใหม่พอไปถึงมหาวิทยาลัยแม่โจ้ล่องไปแถมน้อยก็จะมีไฟแดงอยู่หันเลี้ยวซ้ายถ้าเฮาล่องนะถ้าเฮามาทางใต้ก็เลี้ยวขวายินดีเนอะพวกออกเนอะบอกคนต่างขึ้นสวรรค์โอ้หลีวิทยุหน่อยน้อง
ฮัลโหลฮัลโหลนมัสการเจ้าก็จะค่ะตู้ลงว่าอันศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติอยู่ตรงไหนเจ้าก็อยู่ที่อำเภอสันทรายนะใต้ข้างมหาวิทยาลัยแม่โจ้ทางใต้นะถ้าเราล่องมามันจะมีทางแยกทางขวานั่นจะมาเวียงแยกทางซ้ายนั่นจะไปอำเภอสันทรายเข้าทางแยกซ้ายนั่นนะล่องไปเรื่อยๆคำเดียวก็จะปะแล้วปะศูนย์ปฏิบัติธรรมเจริญพรเนอะไปห่วมไปทำบุญไปเปิ้นไปกินไปตานไปเปิ้นเต้นก็มาขอให้ตุลุงช่วยประกาศไผก็ประกาศแล้วแต่ว่านี่ก็ออกลงทีวีด้วยคนบริจาคร่วมกันหายากคนที่เสียสละนอกจากหายากแล้วยังมีโลภเอาตีวัดตีวาทำก็มีไปนักฮัลโหลครับตุลุงครับขอตอบปัญหาแต่ว่าครับเรื่องยังปัจฉิมโอวาทครับปัจฉิมโอวาทครับผมน้องอามหงาน้องโก้ครับน้องโก้กะครับผมมีใจความว่าเจใดขันธทานิพิขเวอามันตะยามิโวสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดาแล้วท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดนี่เป็นวาจาครั้งสุดท้ายของพระอาชาคตครับโอ้เก่งมากแปลว่าอัปปมาทธรรมเนาะครับผมน้องโก้นี่เก่งเอ้ยถูกต้องแล้วเนอะน้องเนอะครับตุ๊ส่วนมุกกับญาติก็ไปทำตุ๊ยขอยินดีตัวเนอะฟังตุ๊ลุงถึงวันก่อนครับมาได้ถามอย่างมาเนาะมาตานเปิ้นถูกต้องแล้วเนอะน้องเนอะครับเป็นอัปปมาทธรรมเปิ้นบอกว่าสังขารเฮาเนี่ยมันบ่เที่ยงมันแก่ไปถึงวันจะไปอยู่ด้วยความอัปปมาทปากันเข้าวัดเข้าวาอาบน้ำฟังธรรมปฏิบัติธรรมเมื่อเฮายังหนุ่มยังกำเนี้ยเผาแก่แล่มอนมาแล้วแข้งก็บ่ดีขาก็บ่ดีก็ไปบ่ได้แถมแล้ววันดีคืนดีลูกหลานเอาลูกมาฮื้อยัดไว้แถมเมาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพอมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมโดยเปิ้นวัดนี่เป็นวัดดอเด็กนะวัดความโง่วัดคุณธรรมไปวัดกันที่วัดฮัลโหลเจ้าเจ้าตะลุงเจ้าถามละอ่อนด้วยถามน้องโก้ด้วยถามน้องแอมน้องป๊อบนะน้องป๊อบนี่เป็นเฮียนั่งถามน้องถามว่าเจ้าชายสิทธัตถะอธิษฐานเพศบรรพชิตณที่ใดที่จำคำถามได้ก็เจ้าได้แล้วเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าอธิษฐานเป็นตุเจ้าเป็นบรรพชิตณที่ใดใครตอบได้ตอบมาเนอะคำเดียวตุลุงจะย่างแล้วศรัทธามาเต็มวัดเต็มวามาใส่บาตรญาติปกมาตานกันเข้าจะต้องลงไปปะไปปบปัญญกรรมแต่ว่าไปโรงพยาบาลวันนี้บ่ไปวันนี้จะไปโดยสุเทพปูนไปตานสลากให้ตานตัวเปิ้นบุญเปิ้นนักเปิ้นได้ตานก๋วยขอตานโตยสักก๋วยขี้เปียน้องอามน้องป๊อบน้องพิมพ์น้องบิมน้องบิวน้องโก้ตอบได้ก่อนเจ้าชายสิทธัตถะถือเพศบรรพชิตที่ไหนบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างเน้อบ่ได้ก็บ่เป็นอย่างบ่ใจก็ถามน้องคนใหญ่ตอบได้ก็ตอบมาตุเจ้าก็ตอบได้เนนก็ตอบได้ปนหารปน้อยก็ตอบได้ละลูกละเมียไปบวชปางเมื่อสิพระเจ้าเสด็จออกวังหลาแห่งห้องฮัลโหลนมัสการเจ้าวันนี้ทุกพ่อจะขึ้นบนดอยกับเจ้า
ไปนะไปแต่ไปใบไปบอดไปเอาผอยสลากข้าเจ้าก็ขึ้นไปตะกันบนนั่นนะเจ้านั่นไงข้าเจ้าก็จะขึ้นไปกำลังมัดของอยู่ฮะกำลังเตรียมเข้าของอยู่กำลังเตรียมเจ้ามัดเข้าอยู่ฮะจะปล่อยไปกี่โมงเจ้าโอ้แล้วในวัดนี่ก่อนกันเนาะเจ้าแล้วในวัดก็จะไปละแล้วก็จะไปละไปเขียนฝากคนทางสายใต้ให้ถ้าอย่างใดก็เจอกันข้างบนนะเจ้านมัสการเจ้าเจริญพรละปิมปาไว้เป็นแม่กับลาโหลาเตโอเจ้าก็มาลาละไว้ตั้งนางนาฏสนมกลมวังใน60,000 ห้องไปแล้วไปถึงแม่น้ำอะไรไปถือเพศบรรพชิตตัดพระโมลีด้วยพระขันให้ได้หาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้มัน7 โมงแล้วคนไปวัดไปวากันหมดแล้วจะถือโอกาสให้พรนะโยมนะอยู่บ้านประนมมือขึ้นอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยัสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคาพยาเวลาโสกาจันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาพังโสถิภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยสวาสตวัตสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตวุฒาปัจจายโนจตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังข่าวสารเพื่อการประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้ใจบุญใจกุศลร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลตารางเมตรละ699 บาทจำนวน150ตารางเมตรทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายล้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดทอดถวายณวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ตรงกับวันเสาร์ที่1 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2568 ช่วงเช้า 9:39 นาทีเป็นต้นไปก็ขอเชิญชวนศรัทธานักศีลนักบุญทั้งหลายร่วมงานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อบูรณะวิหารปูพื้นกระเบื้องไวนิลรวมไปถึงทำโครงเหล็กป้องกันนกรอบวิหารราดพื้นเททรายร้างหน้าวิหารราวบันไดเหล็กสแตนเลสทาสีรอบวิหารเปลี่ยนระบบไฟฟ้าปรับปรุงทัศนียภาพวิหารบูรณะปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดดอนตันตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เสาร์ที่1 พฤศจิกายน 2568 นี้เชิญท่านร่วมงานร่วมบุญร่วมบริจาคได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน
ยกมือ10 นิ้วไว้สาพระติรัตนแก้วเจ้าทั้ง3ประการอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าน้อมไว้สาปุญญาปรมีธรรมพระเดชพระคุณพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการสามเณรเจ้าจุตนจุองค์ด้วยความเคารพยิ่งตลอดจนถึงท่านผู้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเจ้าญาติธรรมนักศิลป์นักบุญปืนบ้านล้านนาทุกท่านทุกคนด้วยความเคารพครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสปะเรื่องเมืองล้านนานะวันนี้ก็มาฟังพออาจารย์พนานไกรสอนทำวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ก็มาฟังรายการสปะเรื่องเมืองล้านนาเรื่องราวต่างๆที่ของบักเก่าเรื่องปัญญาภูมิปัญญาจารีตหินหอยบ้านเฮาเมืองเฮานำมามาจานออกอากาศให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังกันทั่วพื้นบ้านล้านนาเป็นประจำนะครับทุกวันอาทิตย์ก็น้อมเจิญเนอะมาฟังพระอาจารย์พนานไกรสอนหลายท่านหลายคนก็เป็นแฟนรายการของพระอาจารย์พนานไกรสอนขอกราบขอบคุณยินดีกับทุกท่านทุกคนญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญทั้งหลายแฟนรายการหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์พนานไกรสอนก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะที่ท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายมาหาพระอาจารย์พนานไกรสอนนะก็มีความสุขกันดีวันหนึ่งก็พบปะกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังญาติธรรมของเฮาทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งอินเทอร์เน็ต Facebook ก็ติดต่อกันได้ง่ายบัดเดียวเนาะนะครับเรื่องราวเหล่านี้ที่พ่อนันไกรสอนได้น้อมนำให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังในพื้นบ้านล้านนาของเฮาเพิ่นฮิบของบักเก่าเรื่องกินเรื่องทานเรื่องของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าทั้งหลายนี่เรื่องกินเรื่องทานในศาสนาพระพุทธเจ้าของเฮานะครับที่เฮาได้ได้จาในอยู่ในร่มเงาศาสนาพระพุทธเจ้าได้กินได้ทานเฮาได้อยู่ในร่มเงาศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยเฮาที่เฮาอยู่บนบ้านล้านนาเนี่ยเพิ่นบอกว่าพระพุทธเจ้าไว้ศาสนาตรงไหนนะเฮาจะบักกันบ่ยากกันเฮาจะมีความสุขกันถ้าพระพุทธเจ้าบ่ได้ไว้ศาสนาเนี่ยโอ้ฮิบ่มากล้าบ่คืนตุกๆยากๆกันยากๆกันก็นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังกินทานงานบุญอันใดที่มันเขาทำเขาเนี่ยลงไปเนี่ยมันเป็นกุศลผลบุญที่เราได้สร้างได้ทำไว้ในกับตนกับตัวในศาสนาพระพุทธเจ้าของเรามันก็ดีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนนะครับก็เป็นนักศีลนักบุญเปิ่นไปกินไปตามที่ไหนตั้งไรก็ไปกันเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่ว่าชาวบ้านปืนบ้านล้านนาของเราเนี่ยเปิ่นไปทำบุญกันหลายที่หลายทางนะบุญเนี่ยมันมหันต์ตัวแต่มันอยู่ที่จิตที่ใจทำไปแล้วสบายใจมีความสุขตัวนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังการทำบุญทำทานการไหว้ครูบาอาจารย์ท่านเจ้ากับสิ่งเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพื้นบ้านล้านนานี่มันเป็นเรื่องดีๆทั้งนั้นนะครับที่ว่าเฮาทั้งหลายเนี่ยปู่อุ้ยแม่ป้าปู่ลุงทั้งหลายที่ได้สืบทอดฮีบของบักเก่าเรื่องภูมิปัญญาเรื่องจารีตหินหอยบ้านเฮาเมืองเฮานี่ก็ม่วนดีเฮาอยู่แบบนี้นะบรรพชนบรรพบุรุษของเราเพิ่นสั่งสอนมาอย่างไรเฮาทำตามเพิ่นไปอย่างนั้นนะเพิ่นบ่ฮื้อแมงประเพณีเนอะบ่ฮื้อแมงประเพณีอย่างว่าประเพณีมันมีละประเพณีเลี้ยงผีผู้ย่าบ่เลี้ยงเลยนะแมงฝั่งอย่ามาเอาอีนะอันนี้เพิ่นบ่ได้ญาติธรรมเป็นแมงประเพณีนะเพิ่นบ่ฮื้อเนี่ยฮื้อทำประเพณีอันใดมันเฮาได้เนี่ยได้ทำเฮาก็ทำตามบรรพชนตามบรรพบุรุษของเฮาที่ได้สั่งได้สอนมาเรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องราวที่มันอยู่ในจิตในใจของคนล้านนาของเฮาที่ว่าจะได้ไหว้ครูบาอาจารย์ท่านเจ้าไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์เทพองค์เจ้านี่อธิษฐานจิตถึงสิ่งดีๆสิ่งดีๆทั้งหลายเนี่ยมันจะมาค้ำจุอุดหนุนคือเฮาอยู่กันกลุ่มรุ่งเรืองนะเฮาอยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้ามันเป็นที่สิ่งที่ดีมากๆเลยเป็นศาสดาเอกของโลกเลยที่ว่าเฮาได้อยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้าของเฮาได้กินได้ทานได้ฮื้อทานกับคนทั้งหลายได้เลี้ยงหงทานกันหรือว่าได้ฮื้อเงินฮื้อปัจจัยกับคนขอทานคนทุกคนยากกะเอาเข้าปลาอาหารข้าวสุกข้าวสารอาหารแห้งอย่างไปฮื้อคนทุกคนยากอีกก็ดีตลอดจนถึงว่ามาแมวที่มันจรจัดที่ไหนเพิ่นก็เอาไปฮื้อกินฮื้อสัตว์ได้กินได้เอาเข้าเอาอย่างไปฮื้อแมวฮื้อหมาจรจัดอย่างนี้นะอันนี้ก็ได้บุญพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังได้บุญแท้ๆเลยเพราะว่าบุญนั้นเนี่ยมันมหันต์ตัวมันอยู่ที่จิตที่ใจเฮาเวลาเราทำบุญไปแล้วมันสบายอกสบายใจเนาะอันนี้แหละครับ
พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังคนล้านนาของเรานี่เป็นคนใจบุญนะครับใจบุญมากๆเลยที่ว่าเราได้ทำบุญทำทานได้เผื่อเหลือคนนั้นคนนี้ไปนะบรรพชนบรรพบุรุษของเราเพิ่นสั่งเพิ่นสอนมามีจิตใจเมตตาอารีในอันธรรมอย่างมันมีความสุขกับตัวเฮาวันๆนึงเนี่ยเฮาต้องหาความสุขตัวเก่านะหาความสุขตัวเก่าอาจจะไปคิดนักคิดหนาว่าโอ้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นนี้บัดนี้เพราะว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันสั้นมากๆเลยแค่6 70 80 ปีเนี่ยมันสั้นมากๆเลยเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนนะฉะนั้นแล้วเราจะต้องหาความสุขคู่ตัวเก่าเราจะไปคิดนะโอ้ลุ้นอันนั้นอันนี้นะโอ้เราจะไปอย่างนั้นหาความสุขคู่ตัวเก่านี่อย่างพ่อหนานนี่หาความสุขคู่ตัวเก่าหรอมันพ่อหนานจะมีร้านนะครับร้านที่พ่อหนานเปิดขายเตียนขายอย่างปูจ้าเตียนอย่างเนี้ยเวลาเปิดมารถขน้ำขมิ้นส้มปล่อยอย่างนั้นพ่อหนานจะเปิดร้านไว้หรอถึงไผมาไผจะมาอย่างใดเราบ่ได้นึกถึงตัวนั้นหรอกเพราะว่าเราหาความสุขคือตัวเก่าคือวันหนึ่งเราต้องหาความสุขคือตัวเก่าเราหาความสุขคือตัวเก่าแจ้งมานะครับทำกับข้าวกับปลานะมีข้าวหุงข้าวเหนียวยังก็ใส่ข้าวพระพุทธนะครับเขาก็ไหว้ถาพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็อยู่ตามกิจการของเรานะเขาจะอยู่มีความสุขเนี่ยเขาจะอยู่อย่างใดคือคิดเอาคนเดียวอย่างพ่อหลานนี่อยู่บ้านคนเดียวฟังเพลงเก่าๆกันเนาะฟังซอเก่าฟังเพลงในอดีตที่เขาเมื่อเขาเป็นบ่าวเป็นเตียวเนี่ยเขาได้ฟังเพลงอย่างนะสมัยนั้นเขาฟังเพลงอย่างมันดังที่สุดเขาก็ไปค้นคว้าในอินเทอร์เน็ต Facebook มันต้องไปโทรไปขอเพลงที่ไหนละในสถานีที่ไหนหรอกเข้าไปดูอินเทอร์เน็ต Facebook แล้วกดไปหานะอยากจะฟังเพลงอย่างเก่าๆเมื่อเขาเป็นบ่าวเป็นเตียวอยากจะฟังคำจ้อยคำซอที่มันม่วนๆสมัยบักเก่าโบราณเนี่ยเอาฟังได้ลูกเอาฟังได้เอาฟังกูสิ่งกูอย่างเพราะว่าเขาต้องศึกษาเรียนรู้โดยสิ่งเหล่านี้ในอินเทอร์เน็ต Facebook นี่เข้าไปดูว่าโอ้เปิ้นเนี่ยอย่างตั้งใดนะทั่วโลกเปิ้นเนี่ยอย่างตั้งใดเฮาอ่านหมดหรอกอันนี้แหละหาความสุขคู่ตัวเก่าพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังหาความสุขคู่ตัวเก่าวันๆนึงเนี่ยเขาจะไปคิดนักอาจจะไปคิดลุ้นอันนั้นอันนี้เบานะครับเฮาอยู่เรื่องของเฮานี่สบายใจเลยอยู่เรื่องของเฮานี่สบายใจเลยนะครับเฮาบ่ต้องไปเอาเรื่องคนอื่นเข้ามาในปะปนในหัวใจมันเกิดทุกข์อันหยังก็จ้างเด้อเฮาบ่มันเกิดเพราะหน้านี้พัฒนาโลพัฒนาแต่เลยพัฒนาเนี่ยเป็นคำเมืองถ้าว่าเป็นคำไทยกับปรารถนาพัฒนาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอย่างบดีเนี่ยพ่อนานพัฒนาแบบจะเพิ่งมันมาหาสมมติว่าแม่ยิงเนาะเปิ้นโทรมาหาว่าเพิ่นจะมาอย่างใดก็มาในรูปแบบใดเฮาพัฒนาไปก่อนละมาสิ่งบดีนี่บ่ฮึบเข้ามาแต่ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆนี่มาเลยเพิ่นหันยินดีต้อนรับเฮาบุญกินบุญทานเฮามีเนี่ยเฮาพัฒนาเลยพัฒนาสิ่งที่มันดีๆสิ่งบดีทำให้ทุกข์ใจมันเข้ามาหาเฮานี่บ่ฮึมีแล้วก็คือทำจิตใจเมตตาอารีนะสิ่งอันใดที่บุคคลทำก็จะไปทำเขาโกรธเขาเกลียดอันใดเขาจะคิดทำร้ายฝ่ายคนใดเขาก็คิดไปยาวๆว่าเขาต้องทำเหมือนก็ตายจากโลกนี้ไปแล้วอีนะครับก็เขาทำให้ใจเป็นบุญกุศลเขาไว้นะมันต้องไปโกรธไปเกลียดไผนะครับโอ้วันหนึ่งนี้ปนานนี่อยู่อย่างมีความสุขเลยเนอะจะบอกก่อนนะมาได้คือกินอย่างนั้นอย่างอีบัดทึกว่าโอ้จะได้เงินเท่าอันนี้โอ้บอกคิดแล้วนะครับเฮาอยู่มันมีความสบายใจมากๆเลยนะอยู่ไปกินไปหมดวันๆหนึ่งเนี่ยทำกับข้าวกับปลาไว้กินอันใดมันลำดีๆก็เซาะเอาไว้กินนะข้าวปลาอาหารเพียบพร้อมตู้เย็นเต็มเพียบนะขนาดเจ้าหมู่กับลูกหลานตันเต้าอย่างก็มาเพื่อนฝูงมานี่มาเปิดตู้เย็นก็มีกลิ่นขนาดเลยเครื่องดื่มเครื่องยังขนมข้าวยังแบบเป้าเผายังมีในตู้เย็นหมดนะเพื่อนฝูงปีน้องญาติปีน้องอย่างมากินกันหรอกนะหรือว่าญาติธรรมที่มาแอวหาพ่อนานก็มานะน้ำฮ้อนน้ำชามีปุดเลอะนะน้ำชาก็มีกาแฟก็มีนะครับพืชยาสมุนไพรก็มีนะครับน้ำยาสมุนไพรก็มีเยอะแยะเลยนะบ้านพ่อนานไกลสอนเนอะอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเขาต้องหาความสุขผู้เก่าเขาวันหนึ่งเนี่ยเขาจะไปคิดนั่นคิดนี้จะไปลุ้นนั่นนี่มาเอาการเรื่องของเขานี่ก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว
หน้าเฮาก็จะไปเฮามีอายุขนาดนี้เฮาบ่ต้องต่อสู้ในเรื่องอันอย่างที่มันบ่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวอยู่กับเรื่องของเฮานี่นะอยู่กับเรื่องของเฮานี่สบายใจเลยนะเรื่องอื่นๆเนี่ยคนหนุ่มคนกำคนหยังคนขอต่อสู้ก็คือขอต่อสู้ไปเฮาเนี่ยเฮามาต่อสู้ในเรื่องราวที่มันเป็น มาเป็นเรื่องเป็นราวนี่มาเอาแต่เรื่องดีๆเอาแต่เรื่องดีๆถึงวันเนี่ยนะเรื่องดีๆทั้งนั้นที่เราคิดเราทำถึงวันนี้นะคิดถึงทำถึงวันในโลกมนุษย์บางคนเนี่ยมันมีหลายอย่างพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังหลายอย่างหลายหลากเรื่องราวนะหลายอย่างหลายหลากเรื่องราวนะทุกท่านทุกคนเนี่ยมีนะครับเกิดแก่เจ็บตายนะโศกเศร้าเงามองยังไม่หมดหรอกนะครับบางท่านบางคนก็โอ้ยตุกใจกับลูกกับผัวเนาะผัวบ่อยู่ด้วยบางกรรมบ่อยู่บ้านอยู่จองไปเป็นกิ๊กเป็นจู้ก็มีนะบางท่านบางคนก็ตุกใจเป็นแม่ห้างแจ้งไม่อยากจะได้กู้นอนกู้ดูแลเมื่อเฒ่าเมื่อแก่อย่างนี้ก็มีนะพอใจบางท่านบางคนก็คว้าหาอยากจะมีกู้มีกิมเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ดูแลยามเก็บยามไข้อย่างนี้การเขาคิดอยู่หรอกอยู่คนเดียวอย่าลูกหลานก็ไปที่ไหนที่บ้านโมโหก็อยากจะได้กู้คิดอยู่ฮะนะครับต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเรื่องราวนะบางท่านบางคนก็ว่าอย่างใดดีเนาะในชีวิตของเฮานะโศกเศร้าเหงามองมาตลอดเลยนะเป็นเรื่องราวที่มันอย่างทั้งหลายที่มันเข้ามาในชีวิตทำให้เศร้าโศกเศร้าเหงามองมาสบายใจทุกอกทุกใจก็มีนะตรงกันข้ามบางท่านบางคนนี่สนุกสุขเสริญเนาะ บางคนนี่สนุกสุขเสริญมาโซนไว้นะเป็นไม่ยิงแม่หางจังไม่ก็ดีผัวหางจังไม่ก็ดีเนี่ยมาได้โซนนะวันหนึ่งมีความสุขไปวันหนึ่งกินเหล้าเมายากินเบียร์กันเข้าหาเจ้าหมูเจ้ากู้กันมามีทุกเลยนะสนุกสุขเสริญไปวันหนึ่งนะมาได้คิดอย่างนะอย่างนี้ก็มีนะมันบางท่านบางคนนี่มาได้คิดอย่างสบายใจแบบว่าอยู่ไปกินไปก็ฮิพ่องก็ได้กินนี่เนาะนะครับมันเป็นเรื่องราวหลายหลากเรื่องราวในมนุษย์บางคนของเรานี่นะครับบางคนก็อยากจะมีความสุขในชีวิตบางคนก็อยากจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็มีบางคนก็อยากจะร่ำจะรวยอีกก็มีนะคิดกันไปถึงมื้อถึงวันนี่นะอยากจะร่ำจะรวยนะอยากจะมีเงินแสนเงินล้านเงิน10 ล้าน20 ล้านเนี่ยคิดอยู่นะครับเฮาต้องปลูกสิ่งเหล่านี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเข้าใจว่าปนหนานมาสอนนะเฮาคนเฒ่าคนแก่เหมือนกันเนี่ยปนหนานก็เข้าแก่เหมือนกันละนะเฮาต้องปลงนะเฮาได้มีที่สร้างอยู่นะบ่ถึงกับตุกล้ำไปบ่ถึงกับรวยล้ำไปก็มีอยู่มีกินมีใจไปเรื่อยๆนะอันนี้เพิ่นว่าหน้าบุญพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังหน้าบุญนะว่าเฮามีกินมีใจเปิ้นได้ตานเฮาก็ได้ตานเปิ้นได้กินอันนั้นอันนี้เฮาก็ได้กินถึงเปิ้นหมดนะอันนี้แหละครับเปิ้นว่าบุญนะครับเฮาอยู่ในศาสนาพระพุทธเจ้านี่มันดีแท้ๆเลยนะครับเฮาบ่ต้องไปคิดนักอะทำไมวันที่1ที่16นะขอได้10 ล้าน20 ล้านอันมันเป็นน้ำอันนั้นมันเป็นบุญต่างก่อนนะที่เปิ้นได้ถูกเลขถูกหวยเปิ้นมีโชคมีลาภนี่นะมันเป็นบุญต่างก่อนที่เปิ้นได้ทำได้เงี้ยไว้นะบางท่านบางคนนี่อยากจะได้แต่มาได้จะได้โชคได้ลาภต่อกองหาหรอกนะครับถ้ามันจะได้มันถึงได้พ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังถ้ามันจะได้เขาต้องดูที่ลางสังหรณ์เเรื่องราวหมู่นี้นะดูที่ลางสังหรณ์พ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังเรื่องโชคเรื่องลาภเป็นไงอย่างปนหนานเนี่ยถ้าว่าฝันได้ป่าตัวใหญ่ๆนี่นะฝันปะงูตัวลงนี่นะฝันไปย่ำใส่อุจจาระปัสสาวะเลอะตันตีนตำยังโอ้เปื้อนไปตำเนื้อตำตัวนี่นะไปหั่นปลาหั่นทองหั่นเพชรนี่นะงับป่าตัวลวงได้อาเตอร์มาถึงมีโชคละกับนั้นนี่นะเนี่ยถ้าฝันได้เงินไปปุ๊บเป็นปุ๊บนี่มาได้เนี่ยตกใจมันมาได้ทั้งฝันได้เงินเป็นปึ๊กนี่นะมันมาได้เรื่องเงินเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเหรียญนะถ้าได้เหรียญเต็มกระเป๋านักตึกกึกอันนั้นไม่โชคเหมือนกันนะถ้าเป็นได้เงินเป็นปึ๊กเป็นใบนี่บัดดีนะบัดดีเพราะว่ามันเป็นฝันที่บัดดีเป็นลางที่บัดดีนะ
ถ้าฝันได้เหรียญโซ่เหรียญบัตรเหรียญ5เหรียญ10อย่างเต็มกระเป๋านักตึกเกิกเลยนะอันนั้นเป็นลางบอกเหตุว่าเฮาจะมีโชคมีลาภนะเฮาจะมีโชคมีลาภละนะฝันไปได้ป่าไงนะฝันได้ป่าตัวหลวงยับได้มาเป็นของเฮานะไปจอมเบ็ดได้กันอย่างไงนะงูตัวหลวงมาหาเฮามาครบตีนครบมือเฮากายนะงูหรือว่าไปปะขี้เปิกขี้ปงไอ้สิ่งสกปรกไอ้โสมมอย่างทั้งหลายนะส่งสิ่งปฏิกูลเป็นอุจจาระปัสสาวะอย่างมันเต็มไปหมดไปดังๆกันย่ำได้นะอันนี้เป็นลางสังหรณ์บอกว่าเฮาจะมีโชคมีลาภเด้อนะครับเฮาจะมีโชคมีลาภแล้วอย่างนึงเขาต้องฝันแปลกๆนะถ้าฝันแปลกๆฝันทั่วไปมันก็มีหยังถ้าฝันแปลกๆแบบว่าเฮาบ่เคยฝันอย่างฉันเตือนนะมันแบบมันจะแปลกมันจะแปลกกว่าครั้งที่เขาเคยผ่านมานะเวลาเขาจะมีโชคมีลาภไว้นะอย่างฝันอย่างพ่อหนานเนาะเอาพ่อหนานว่าดีกว่าเนาะ พ่อหนานนี่ฝันถ้าฝันที่ว่าพ่อหนานจะมีโชคมีลาภนะพ่อหนานฝันว่ามีน้าอ่อนกับคนใหญ่มาห้องที่ประตูบ้าน มันลู่เข้ามาในบ้านน้าอ่อนกับคนใหญ่นั่นนะน้าอ่อนนั่นจะบ้านสัก6 ขวบอย่างเนี้ยมันลู่เข้ามาบ้านแล้วเอามันเข้าแล้วมันบอกว่ามันจะเข้าทีเดียวเข้าในบ้านเขาเข้าทีนี้เขาก็บุ๊บมันนะในฝันนะบุ๊บเอาอย่างบุ๊บเอาไปหินเขาบุ๊บหัวมันก็มาตายมันก็นอนเข้ามาแล้วบาดเจ็บปวดอย่างสักอย่างอันนี้เพิ่นว่าสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาแล้วเนอะเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุว่าเขาจะต้องมีโชคมีลาภแล้วเอาเสียงโชคจากเรามันจะได้ทันทีเลยนะไม่เชื่อเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต Facebook ในเฟซของพ่อหลานแหละนั่นแหละ นะครับมันจะมีโชคทันทีเลยนะได้ป่าได้อย่างนี้ฝันได้ป่านะลีแต่เลยนะฝันได้ฝนละไม้กันไปหันน้ำตกแล้วไปมีไฟฉายกันนะเป็นสร้อยเป็นแหวนกันนี่นะเป็นเรื่องดีๆเลยนะที่ว่าเราจะมีโชคมีลาภนะครับถ้าฝันอย่างอื่นนี่จะไปเชื่อไปได้นะฝันได้เงินเยอะเป็นใบนักๆนี่นะนั่นมาได้ฝันมาครบก็พอดีนะฝันมาครบนี่เขาจังมายืมสตางค์เนอะฝันหมาไล่ครบไล่กัดนี่นะเขาจังมายืมสตางค์แล้วก็จะมาได้คืนด้วยนะครับนี่แหละเรื่องราวของปืนบ้านล้านนาของเรามันมีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับเพียบกองของเก่าทั้งหลายนี่ความฝันนี่มันมาจากโบราณกาลแล้วที่ว่าในศาสนาพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยที่พระพุทธเจ้าเพิ่นจะมาบังเกิดในโลกเนี่ยมันเพิ่นก็ฝันนะเพิ่นก่อนที่เพิ่นจะต้องจะคันอย่างเนี้ยเพิ่นก็ฝันเข้านิมิตฝันว่าได้หารจ้างเผือกก็ได้หารแก้วหารแซงอย่างกันนะเพิ่นก็จะทำนายโหราศาสตร์พวกหมอโหราอย่างมาดูนะดูว่ามันเป็นฝันนี่มันเป็นจังไดนะในพุทธกาลนะมันจะได้โชคได้ลาภอย่างใดนะมันจะเป็นเคราะห์เป็นภัยอย่างใดนะนะครับเรื่องความฝันนี่มันก็น่าคิดเหมือนกันบางท่านบางคนนี่ฝันไฟไหม้บ้านนี่นะไฟไหม้บ้านบึ้งนะฝันไฟไหม้บ้านเนี่ยเพิ่นบอกว่าแก้นะครับแก้โดยที่ว่าแจ้งมาเนี่ยครับเอาธูปให้ดอกนึงจุดธูปปุ๊บออกไปที่หน้าบ้านเลยแล้วเอาน้ำไปให้แก้วนึงไหว้สาธุฝันไฟไหม้บ้านเนี่ยขอฝันให้ขอกายดีเนอะฝันให้ขอกายเดือจุดธูปให้ดอกนึงแล้วเอาแก้วใส่น้ำไปให้แก้วนึงฝันให้ขอกายเป็นดีเนอะฝันให้ขอให้มันดับไปกับไฟทูบอันนี้เนอะนะแล้วก็เอาทูบที่จุดเป็นไฟนะจุ่มในแก้วแล้วปังไปเลยนะอันนี้แก้ฝันนะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะฝันรถทับรถจนฝันอะไรอย่างที่มันบัดดีฝันไฟไม่ฝันตกน้ำตกหนองตกเขาตกลอยอย่างนี้นะครับแก้ฝันด้วยการจุดธูป1 ดอกแล้วก็เอาน้ำมาแก้ว1แล้วก็จุดธูปแล้วขว้างไปบอกว่าภัยทั้งหลายที่มันเป็นภัยร้ายทั้งหลายที่ฝันร้ายขอมันกลายเป็นดีเนอร์นะเอาธูปจูบน้ำชุ่มแล้วก็ขว้างไปเลยนะอันนี้แก้ฝันนะครับฝันในเปิ้นบ้านล้านนาของเราเนี่ยบางท่านบางคนนี้เปิ้นท่องบทยันทุนิมิตต่างใดอันนั้นดีเนอะนะครับยันทุนิมิตต่างว่ามังครัญจะโยจามะนาโปสกุณัสสะโตปะปะกะโห
ทุสุวินาการตังพุทธานุภาเวนะเวนะสัมเมนตุนาพุทธาธรรมาสังฆาว่า3 รอบว่า3 อย่างพุทธาธรรมาสังฆายันทุนิมิตังเนี่ยมันเป็นแก้ฝันนะฝันร้ายให้ไก่ดีนะบางท่านบางคนนี่เปิ้นนอนเมื่อคืนเปิ้นฝันปุ๊บนี่นะที่เปิ้นท่องมันสวดมนต์บทยันทุนิมิตังได้เปิ้นจะสวดทันทีเลยถ้าฝันร้ายปุ๊บฝันไฟไหม้บ้านโอ้ไม่ประตูประเสียงเปิ้นจะยกมือขึ้นเลยมันต้องลุกนอนอยู่ฮะนะยกมือไว้ฝันร้ายขอไก่ดีเนยันทุนิมิตังอามังคารังจะโยจะมานะโปสกุณาสสโรปะปะกะโหทุสุวินาการตังพุทธาธรรมาสังฆานุภาเวนะเวนะสัมเมนตุนี่แก้ฝันโดยอัตโนมัติเลย แก้ฝันได้เลยนะครับฝันร้ายให้ไก่ดีพ่อแม่เป็นนางท่านผู้ฟังนั่นแหละที่พ่อหนานว่าเนี่ยเรื่องโจกเรื่องลางเรื่องอย่างมันต้องมีลางบอกเหตุก่อนอย่างคนขับรถไปที่ไหนอะแล้วงูมันก็กายหน้ารถไปมันเลยผ่านหน้ารถไปหนากำลังขับรถไปนะครับเลขรถเขาเนี่ยจะออกเลย จะเป็นเลขโจกเลขลาบหรือว่ารถกันไปทางหน้านั่นรถกันไปหน้าเลขรถกันไปทางหน้านะมันจะเป็นเลขโจกเลขลาบเขานะถ้ามันมีรถไปทางหน้าก็เอาเลขรถเขานั่นเป็นเลขมงคลเลยนะอันนี้งูเลยผ่านหน้ารถเวลาไปไหนนะแต่จะไปทับงูมันตายเนี่ยเพื่อถ้ามันตายนี่มาได้ละโจกลาบนี่มาได้ละเขาก็ยูรถชะลอรถงูนั้นผ่านไปนั่นน่ะเป็นโจกเป็นลาบแม่พี่น้องท่านผู้ฟังโจกลาบแต่เลยนะครับโจกลาบจะมาถึงมันเป็นลางบอกเหตุว่าเขาจะได้โจกได้ลาบจากการเสี่ยงโจกเสี่ยงลาบนี่เป็นต้นนะครับอันนี้แหละมีจิตสำนึกมีจิตใต้สำนึกว่าอันไหนเป็นโจกเป็นลาบอันไหนงมงายน้ำบาก็จะไปเนี้ยจะไปทำปีออกกล้วยตั้งข้างกะอย่างที่มันแปลกบอกว่าเด็ดออกวันนั้นอันนี้มันเป็นหูปอันนั้นอันนี้บอกป้าออกหูปอันนั้นอันนี้แต่ไปเนี้ยระหว่างนั้นมันเป็นการงมงายล้ำไปบางพ่องก็เอาไปดูจุ่มปวกว่ะบางพ่องก็ไปดูอันอีบึ้งว่ะ อีบึ้งกาบเลขว่ะ อีบึ้งพญาบึ้งนะมันเขียนเลข9 ตัวแล้วคือมันกาบออกมาไอ้ว่ะอีบึ้งเนาะตัวดำๆนะมันจังอยู่ในป่าในดงพุทธอีบึ้งนะขออันจะไปดูในเน็ตนะอีบึ้งกาบบางท่านเอาความก้นก็เอานกว่ะ เอานกขุนทองนกแก้วอย่างมากาบเอาเลขว่ะอันนั้นมันมาใจบ่แม่เป็นท่านผู้ฟังมันเป็นการงมงายไปนะ หลายหลากเรื่องราวเลยที่เขาทำจุ้มปวกมันเอาเป็นตัวอันนั้นอันนี้ว่าจะไปเงี้ยพ่อแม่เป็นท่านผู้ฟังรอยอย่างปันอย่างนะรอยอย่างปันอย่างบางท่านบางคนก็เอาอย่างว่าเอาหน้าอ่อนมาเสียงก็มี คนเอาได้สปะสปืนเลยนะครับนั่นแหละพ่อแม่เป็นท่านผู้ฟังตั้งหลายบางครั้งบางทีมันก็เข้าแบบว่าถ้ามันอย่างได้เจออย่างแปลกๆเนี่ยมันก็อาจจะเข้าเหมือนกันอาจจะเป็นโจกเป็นลาบเหมือนกันนะอย่างเมื่อหลาย10 ปีที่แล้วนี่นะพ่อหนานได้ฟังข่าววิทยุเนาะฟังข่าววิทยุเปิ้นว่าอะไรอย่างว่ามีชาวบ้านตั้งหลับปุนนี่ไปขุดสวนลำไยมันเป็นป่าวัดห่างเป็นวัดห่างเก่าไว้เนาะเป็นป่าสวนลำไยนะไปขุดใส่ปลาใส่อุ้งใส่หายสักอย่างเนี้ยแล้วนายหายนั้นมันมีเลขนี่นะมันมีเลขอยู่นี่นะปนาแล้วมาแต่งถูกแท้ว่ะเนี่ยบางคำมันก็แน่เหมือนกันนะเรื่องที่ไปหาเนี่ยอย่างแปลกๆนี่นะ มันก็แน่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าปนันมาส่งเสริมเพื่อได้ทำอบายมุกอย่างเนอะเพราะว่าอันนี้ฟังม่วนๆกันเนาะนะครับฟังม่วนๆนะแล้วมีแห่งครั้งหนึ่งนะปนานนี่ไปได้ยินเพิ่นอู้กันว่ามีไม่ยิงคนหนึ่งอายุ30นะ30แม่น่ะ30อายุ30ตกอกตกใจเนาะลูกผัวก็มีตุกไปตุกง่าวลูกอายุ5 ขวบเป็นแม่ยิง5แม่ก็5 ขวบ5 เดือนก็5 ขวบลูก5 ขวบแม่30นะแม่เปิ้ลลูกมันนะ แล้วก็เตวลงในน้ำตายถึงแม่ถึงลูก แล้วป้านาก็คิดเล่นๆเนาะแม่มันอายุ30 ลูกมันอายุ5305เนาะสมมติว่าเล่นไปเรื่อยๆแต่งก็ถูกแท้นะ เล่นไปเลยก็ถูกแท้เลยนะ
อันนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าสิ่งอย่างที่เรามาเคยหันเนี่ยมันอาจจะเป็นโจกเป็นลาบก็ได้สิ่งแปลกๆนะสิ่งแปลกๆมันอาจจะเป็นโจกเป็นลาบเราก็ได้คือคิดคือนี้เอาคนเดียวเนอะนะครับเรื่องราวเหล่านี้บางท่านบางคนก็คนตายวะคนตายแบบอายุเท่าอันแต่อีบางคนก็ตายที่มันตายแปลกๆเนาะเขาไปแต่งไปซื้อกันเนาะโอ้เปิดมันล้านหน้าของเรานี่วันหวยออกเนี่ยปะโถมันดึงหนักหนาประมาณมันจะกี่ร้อยล้านกี่พันล้านทั่วประเทศไทยเนี่ยเขาไปแต่งไปยังกันโอ้หวยรัฐบาลเนี่ยไปซื้อกันปะโถเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มันเป็นโลกโซเชียลมันนักนะว่าในอินเทอร์เน็ตเฟซบุ๊กเป็นว่าโอ้บ้านนั้นถูกหวยเนอะ30 ล้านบ้านนั้นถูกหวย6 ล้านว่ะคนนั้นชื่อนั้นชื่อนี้ไม่กล้านะคนนั้นคนนี้ถูกหวยเขาก็อยากจะได้เหมือนกันโอ้พอได้ถึงตาเขาสักเท่าไหร่เนาะเขาก็ซื้อกันปรากฏว่าโอ้ขายหวยประเดี๋ยวนี้ขายดีมากๆเลยขายดีมากๆเลยทั้งหวยรัฐบาลทั้งหวยใต้ดินรัฐบาลเนี่ยเลขอะไรดีๆดังๆเนี่ยเขาไปซื้อหรอแป้งบอกว่าซื้อเนาะซื้อนะเพื่อนขายใบ100เขา110เลยขาย120ใบ120เลยเนาะเขาเลยเลขดีๆนะเพื่อนว่าห้ามขายเกินราคาเนาะเขามาสนใจละเลขดีๆเขาซื้อแปลงเลยนะปรากฏว่าขายดีเพราะว่าโลกโซเชียลมันหนักนะบางคนซื้อแต่นะ10 ใบ20 ใบ30 ใบซื้อไว้บางท่านบางคนมีเงินนะซื้อเป็นเล่มเลยนะเล่มมี100 ใบเนี่ยพ่อแม่นั่งทำฟังเล่มมี100 ใบ1 เล่มหวย1 เล่มนี่นะแต่ของสลากเพิ่นฮือมา70 บาทกับ40 สตางค์นะ70 บาทกับ40 สตางค์เอามาขาย80ก็ได้อยู่9 บาท 60นะอันนี้ของสลากเพิ่นมาแต่เขามาขายอย่างนั้นน่ะขายเป็นใบ100 ป่ายพุ่นน่ะ นะครับก็แล้วแต่เนาะมาขายดีเพราะว่าโลกโซเชียลมันหนักนะโลกโซเชียลมันหนักคนไหนก็อยากจะหวยได้ถูกหวยเนาะเกิดกล้าหวย วันหนึ่งนี้มันเกิดอย่างละนะเกิดหวยเราถ้าใกล้หวยจะออกนะใกล้หวยจะออกนี่เกิดกล้าหวยนะอันนี้มีแต่นะมันจะประหารว่าไปเลยนะมีแต่เลยนะมาท่านบางคนนี่บันแนมจะซื้อกินอย่างจะซื้อหวยนะจะซื้อหวยเนาะก็เป็นเรื่องธรรมชาติของคนเฮาที่ว่าอยากจะได้อยากจะรวยเปิ้นยังได้เฮาก็ต้องมีสิทธิ์ได้เนาะเขาคือใจอะกะนะแต่อย่าฮือมีสติพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมีสติอย่างไรจะไปซื้อจนหมดเนื้อหมดตัวบันไดยังเก่งกับใบ2 ใบเนาะใบ2 ใบของรัฐบาลนะเปิดประตูดวงไว้นะบางท่านบางคนบอกขยักถูกหวยรางวัลที่1นะมึงซื้อหวยก็ซื้อแล้ววะมันเป็นใจอย่างไรเนาะเขาก็ต้องเปิดประตูดวงเอาไว้กะดวงเขาจะมีก็ซื้อใบเนาะใบ80 บาท90 บาทมันเอาเลขดีๆเลขที่ใกล้ตัวเขาเนี่ยมันต้องไปเจือไผเลขใกล้ตัวเขาเลขทะเบียนรถกะทะเบียนบ้านเลขที่บ้านกะเลขท้ายโทรศัพท์มือถือกะนะวันนี้เอามาแต่งเลขใกล้ตัวของเขานี่มันเป็นอย่างที่เป็นมงคลกับตัวเขาไว้เลขอายุเอากะนะอายุเท่าไหร่นะเอาก็แต่งไปตามนั้นนะซื้อไปตามนั้นนะมันต้องไปสนใจถ้าไปสนใจมี100อย่างปัญญาตายชิมหายไปหมดพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังไปเชื่อคนคนหลายได้มาดีนะเพราะว่าเป็นการที่ว่าไปหลงมัวเมาในอบายมุขเรื่องหวยเรื่องแซ่นี่นะอย่างก็อย่างก็เพิ่นว่าฝันแน่เต้บะแปะเล็กหมุนเชียงใหม่ละปุนเหลือกระเตียวก้อมอีกแต่จะแต่เนอะลองคิดพอดีๆเนาะปี1เนาะเสี่ยงปัตตาใดนะงวด1เนี่ยเดือน1 2 ครั้งเนี่ยเสี่ยงปัตตาใดถ้าเก็บไว้โอ้เยอะแยะเลยนะก็เล่นก็ให้พอทีไม่ใช่แบบเล่นได้แต่อย่างงมงายเยอะแยะเกินไปเปิดได้เปิดดวงนิดๆหน่อยๆเนาะจะไปให้มันหนักหนาป้าปั้นนะบางท่านบางคนนี้เอาเป็นหนี้เป็นสินเต็มกว่าซื้อเขาแพงเข้าไปกว่าเท่านะครับถ้าเพิ่นมีทางเนี่ยหมู่ว่ากันนะหลานพ่อนันไปอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะไปทำงานประเทศญี่ปุ่นนะไปเกือบ20 ปีมันบอกว่าอะไรหลานเขาเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย
คนเฒ่าที่เปิ้นเกษียณอายุเนี่ยเปิ้นมีเงินผู้สูงอายุเนี่ยแป้งเป็น10,000 20,000 30,000ต่อเดือนนะเพราะเปิ้นสะสมเปิ้นมีสวัสดิการของคนเฒ่าเนี่ย 2-3 หมื่นเนี่ยต่อลักต่อคนเนี่ยเขาเอาไปเล่นหวยว่ะ หลานว่านะเอาไปซื้อหวยซื้อแซ่เอาไปหลายๆอย่างนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคนเฒ่าคนแก่มันปลดเกษียณแล้วมันจังยังไงก็ไปซื้อเลขซื้อหวยเนาะอันนี้ทางญี่ปุ่นพุ่นน่ะ แน่ทางประเทศไทยเฮาก็เหมือนกันนะซื้อกันหูดับทำไมเลยนะโอ้มาอันเลยนะเลขอันใดที่มันดังๆเนี่ยเจ้ามือบ่ฮับก็มีนะมาฮับแต่เฮาพอแล้วนะมันว่าอันเลขนี้ไม่รับในใจครึ่งเดียวเนี่ยพอบางเทื่อมันก็ออกได้นะที่เขาอันนะมันก็ออกแต่บางเทื่อก็บอกเขาอันมาได้นะเขาสร้างกระแสคือคนมาซื้อคือเขาคือมีคนสนใจเนี่ยสร้างกระแสว่าเลขนั้นเลขนี้มารับอีกนะก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่เรื่องราวของเลขของหวยเพราะว่าคนเฮาเนี่ยมันอยู่ด้วยอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะมีเข้าของเงินทำอยากจะมีเงินมีคำเยอะๆมีเงินเป็นล้านเป็น10 ล้าน20 ล้านเนี่ยมาท่านบางคนเนี่ยวาดพิมานไว้ก่อนแล้วหรอโอ้กูถ้ากูถูกหวยอย่างใดเนี่ย12 ล้านกูจะไปซื้ออย่างบ้องไหนนะ คิดไว้ก่อนเลยซื้อบ้านสักหลังเนาะ เอาไปสร้างนี่อย่าพ้องเนาะไปตานให้ตู้เจ้าอย่าพ้องนี่นะจะตั้งเป็นเจ้าภาพกฐินเจ้าภาพพระป่าสักปีดีกายนะ เกิดโครงการไว้ก่อนแล้วหรอ ถ้าพ้องให้ซ้อมเป็นลมไว้ก่อนนะวันหวยออกนะดีสิลองซ้อมเป็นลมก่อนเป็นลมอย่างไรเวลาหวยออกเวลาเขาถูกหวยเนาะเขาไม่ได้มีสปาสปืนนะมาเดียวนะนี่แหละพ่อแม่เป็นนางตอนทุกฝั่งโอ้มันนึงปั่นปีตีหนังเรื่องของหวยของแชร์เรื่องการพนันนี่นะโอ้แต่เลยนะลุ้นกันเรื่องความฝันของเรื่องไปหาอันนี้ป้องอันนั้นอันนี้ป้องบางท่านบางคนนี่ไปไหว้ทุกเจ้าไปตามเขาทุกเจ้าทุกเจ้าว่ามื้อนั้น2 ทุ่มมื้อจะไปทำอย่างว่าไปไหว้ไปเตะทำมันใหม่น่ะ2 ทุ่ม20แน่ๆเขาว่านะโอ้อันยังคิดถึงขนาดนั้นเลยล่ะ ทุกเจ้าว่าอย่างนั้นเอาเป็นเลขหมดลง ทุกเจ้าว่าโอ้ยอดพระป่าปียอดกฐินปีนี้ได้400,000 บาทแต่อันที่โอ้ขอเก็บเอาไปล่ะไปแต่งเลขว่ะ มันนึงเนี่ยไอ้สปะสปืนพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับหลายท่านหลายคนมาบ้านพ่อจานพ่อนางไกรสอนนี่มาเลขรถเครื่องพ่อนานนี่เลข879โอ้เอาไปแต่งว่ะบางคนก็ถูกแต่นะบางคนก็บ่ถูก มาบ้านพ่อน่ะนะนี่แหละมันนึงมีสปะสปืนนะครับปืนบ้านลันนาของเฮาในเรื่องโชคเรื่องลาภเพราะว่าคนเฮาเนี่ยมันทุกเพราะมันเกิดมันถูกแต่ได้แต่ก็มันก็สบายใจแต่น่ะเขาอยากกินนี่ยังก็ได้กินน่ะยังแป้งได้กินเนาะอยู่บ้านมันมีความสุขมันแบบว่ามีลูกเต้าหลานเลนก็มาแบบมันล้อมอย่างนี้นะแจกลูกแจกเต้าแจกเลิกแจกหลานแจกเพื่อนแจกฝูงเงินเนี่ยนะเอาไปทำบุญพ่องอีนะมันก็มีความสุขอยู่นะแต่ว่าคนมันลุ่มหลงมันงมงายนักลงไปคนใดก็อยากจะถูกรางวัลที่1นะรางวัลที่1เนี่ยมันมีแค่100 ใบต่องวดเนี่ยแล้วคนมี57 ล้าน56 ล้านเนี่ยมันจะไปทางใดพ่องคือเอาค่ะนะครับคนบ่มีโชคมีบุญแต่ว่ามันมาได้แล้วนะมันมาได้งวด1มี100 ใบเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันนี่น้อยมากๆเลยแต่มันก็โพสต์มาพ่องอยู่นะเชียงใหม่เฮานี่ นะบางท่านบางคนก็เป็นทุกขลาภได้ถูกหวยรางวัลที่1มาแล้วโอ้ลูกกดตายรถกดจนยังก็หลายๆอย่างครอบครัวแตกแยกมันมีมันเป็นทุกขลาภนะเพราะว่าได้มาแล้วบ่จ้างใจบ่ต้องเอาไปถวายเป็นเจ้ากรรมในเวรตู้เจ้าพานายก่อนกะเอาไปตาคือวัดก่อนบ่ต้องเอาไปใจสักอย่างเด้อยกหยอตาแต่ก่อนนะเปิ้นสร้างหอระฆังสร้างกำแพงสร้างยังต้องได้ไปยกหยอตาแต่ก่อนฟังเอาไปใจเด้อยกหยอตานึกพระสงฆ์องค์เจ้าตานึกเจ้ากรรมนายเวรก่อนนะแล้วค่อยเอาไปใจจะไปฟังมันถึงมีที่เฮาเนี่ยนะถ้าเฮามีโชคเนี่ยมันจะมีเคราะห์โดยมานะเฮ
เขามีจงมีข้อโดยมาก็จะระมัดระวังมีสติอีกดีกว่าเนาะ นะมีสติว่าเวลาเขาได้มาละแล้วจกใหญ่จกหลวงเนี่ยบางท่านบางคนไปบวชลงไปบวชนะหลายท่านหลายคนปิดโทรศัพท์หมดอ่ะ ปิดโทรศัพท์หมดกลัวเขาโทรมาหาปิดหมดเลยไปซ่อนตัวอยู่นั้นที่ไหนสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยมาน่ะกลัวเขามาหานักหาหลายกลัวเขามาคอกูว่าเพราะว่าคนเราเนี่ยมันเวลามั่งมีเงินทองนั้นมันคนจะเข้ามาหานักขอมันเอาได้มาง่ายเขาก็อาจจะมาของ่ายๆอีกก็ได้เพื่อนฟูงกันมาขอสักหมื่นนะตัวเพื่อนเนี่ยขอสักแสนน้อยอ่ะมันได้เป็น30 ล้านนี่เนาะเพื่อนฝูงมาจะคือเขาสักหมื่นเนี่ยมันจะมีเพื่อนมีฝูงมันหนักบางท่านบางคนนี้ไปนบอยู่เป็นเดือนมานะเจนจะโพสออกมานะข้าราชการหลายคนเหมือนกันนะโดนถูกหวยรางวัลที่30 ล้านเนี่ยลางานจะเป็นเดือนนะขอพักร้อนเป็นเดือนเลย กลัวเขาเข้ามาหานะเขามาขอนู่นกว่านี่เขามีหลายท่านหลายคนนะที่ถูกหวยเนี่ยถูกหวยเนี่ยเสี่ยงหมดเลยสมัยนั้นมันเป็นในอย่างก็คุณน้องแจ็คพอตเนาะใน200 ล้านไปถึง3 เดือนอย่างเสี่ยงหมดนะ นั่นแหละใจบัดจ้างพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังถ้าใจจ้างนี่นะกินตลอดชีวิตเลยนะกินสบายตลอดชีวิตเลยนะครับมีสติในการใจเนาะนะครับดีนะครับเพราะว่าเราเป็นเสาะหาอันอย่างที่มันแบบลุ้นในจิตในใจลุ้นโจกลุ้นลาบนี่เป็นเรื่องธรรมดานะถ้าไผถูกหวยรวยเงินมันก็ดีเนาะก็ดีมันก็มีเงินใจนะยาอันใดแปลงอันไหนที่มันกินแล้วมันมีสุขภาพดีก็ซื้อมาไม่ว่าจะเป็นขวดหมื่นขวดพันอย่างนั้นซื้อกันมาชุดเป็น5,000ชุดเป็นหมื่นก็ซื้อกันมากินสุขภาพดีแข็งแรงนี่นะถ้ามีสตางค์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับถ้ามันมีเงินแล้วภายดึงบ่พอ ภายดึงบ่พอเนาะทุกคนยากนี่ไปทางไหนก็อันนะต้องมีเงินไปทางใดเขายกมือไหว้ล่ะสวัสดีครับแม่ยี่เขาอยากได้ตังค์หรอก หันมีเงินหันเงินหน้าดำหันคำหน้าเศร้า นะครับ อันนี้แหละครับพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับเงินคำกำแก้วนี่นะคนเรานี่มันซ้อหาแต่หรอมาบาดเท่าว่าแกบอกว่าพระสงฆ์องค์เนนครูบาอาจารย์ตันเจ้าตั้งใดปกอุ้ยแม่ลุงปอทวดตั้งหลายนี่ใครถูกรางวัลที่1กันหมดอ่ะ ใครถูกนะแต่มันบัดถูกถูกอยู่2 ตัว 3 ตัวถูกอยู่ถูกนิดๆหน่อยๆก็ได้ไปกับย่ำไปนะ เสียงโจกเสียงลาบนะมีอยู่ครั้งหนึ่งพ่อหลานไปอย่างเงี้ยก็วัดนางแลที่เมืองเป้านะสมัยนั้นพระดังๆยังอยู่ที่หั่นอยู่พ่อหลานเข้าไปกราบพระธาตุนางแลที่เมืองเป้าเนี่ยพ่อหลานก็ลงจากพระธาตุลงมาพอดีติ่นพระธาตุโดยพระธาตุนั้นบันไดพระธาตุนั้นมันมีคนเอาหวยมายื่นฮื้อ มันยื่นฮื้อพ่อหลานยังไงดีพ่อหลานมันเป็นปึกใหญ่เนาะพ่อหลานก็เปิดขึ้นกลางแล้วจักดึงออกมาใบนึงไปอยู่บ้านถูกแท้ว่ะ ขนาดมาได้พอว่าเป็นเลขอย่างนะ แต่คนเรามันจะมีโจกมันถึงมีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะมันจะมีโจกมันถึงมีนะครับอันนี้มันอยู่ที่ลางสังหรณ์มีโจกมีบุญนะครับมีครั้งหนึ่งสมัยที่พ่อหนานยังทำงานเป็นผู้ช่วยแพทย์อยู่โรงพยาบาลนะพ่อหนานเอาผลของคนไข้เนี่ยไปส่งให้ตามโรงพยาบาลเนาะพ่อหนานขี่รถไปพ่อหนานสังเกตว่าอันอย่างว่าตัวอันนี้เป็นความประสบการณ์ที่มีจริงไม่ใช่ว่าโกหกอย่างนะพ่อหนานขี่รถไปพ่อหนานดูเสาไฟฟ้านี่สายไฟมันแกว่งดึงหนังลมกดมามันแกว่งได้อย่างใดเนาะ พ่อหนานก็สังเกตไปได้สักกิโลนะสักกิโลเนี่ยรถขี่ไปสักกิโลแล้วสายไฟนั้นมันไปยุดดินตรงที่แม่ยิงคนเฒ่าคนนั้นขายหวยพอดี ขายหวยตรงนั้นพ่อหนานก็จอดรถปุ๊บเอาสายไฟมันยุดตรงนี้คือคนขายหวยนี่เนาะป
วกนั้นก็เข้าไปแผ่วไปถามป้า ป้าเอาเลขกับผมสบายป้าชอบเลขไหนป้าน่ะก็บอกว่าชอบมดใหญ่เราเอาจะเป็นยุบไปสบายเนาะพอดีที่ห้ามันเป็นป้ายรถเมย์ไม่มีตู้คนหนึ่งตู้เจ้ายืนงั้นพอดีเขาก็ยกมือไหว้ตู้เจ้าสาธุท่านขอยกหวยผมไว้ได้เพื่อก็ยกหวยเพื่อนก็ดึงหวยขึ้นไปโอ้ป่าโกนว่าถูกแท้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้มันเป็นปาฏิหาริย์เกิดกับเฮานะปาฏิหาริย์มีจริงเนี่ยพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังจะมาพนานซุยอันชอบอันอบายมุกอย่างมาใจนะอันนี้ประสบการณ์มาพนานได้เจอมาไอ้นะถูกแท้หัวเป็นรางวัลที่1 3 ตัวนะท้ายเป็น4 ครั้งถูก3 ตัวท้ายแต่ถ้าหัวเป็นรางวัลที่1เพราะเนี่ยปาฏิหาริย์มีจริงเนี่ยพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังมันมีจริงนะก็ได้หวยฮะน่ะเล่นไปเรื่อยเนาะเอาหารปาฏิหาริย์กับตัวเอาหรอนะสายไฟฟ้ามันดิ้นอย่างไฟแรงสูงนะมันดิ้นบนวะลมก็ประมาณนะดิ้นนั่งพระดานก็ขี่ก้อยๆขี่มาตัวไว้มันไปแกว่งที่ไหนลมก็ประมาณเนาะเนี่ยมันเป็นลางบอกเหตุพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังลางบอกเหตุว่าเขาจะมีโจกตรงนั้นหวยตรงนั้นจะมีโจกนี่นะก็ซื้อแต่ได้แต่นะตู้เจ้านั่นถูมาเด้อเขายังไม่ได้พอหน้าเพิ่นนะยังไม่ได้ถามเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไหนไม่ได้ถามนี่มนต์เพิ่นอยู่เพื่อใบอย่างงี้มาได้นะถูกแต่หัวเป็นรางวัลที่1นะหัว3 ตัวนะท้ายเป็น4 ครั้งนะนี่แหละปาฏิหาริย์มีจริงพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมีอย่างครั้งหนึ่งมันหมดดีกว่า มีอย่างครั้งหนึ่งเรื่องหวยดีกว่าเนาะฟัง มีอย่างครั้งหนึ่งพ่อหนานนะที่แม่วางบ้านตรงนาของพ่อหนานเนี่ยนะนาพ่อนาแม่ของเขาเนี่ยมันมีเกือบ20 ไร่เนาะตำบลดอนตรงนั้นมันเป็นที่วัดแห่งมีดินกี่ใหญ่บลูใหญ่เขียวขลงกุ้งก้างเต็มดอนตรงนะมันเป็นวัดแห่งเก่านะแล้วก็ที่นาพ่อของพ่อหนานนี่จุดทั้งลุ่มแล้วทีนี้มีคนบอกว่าพ่อหนานว่าลองมันมีคนเคยเอาเขียนเลข9 ตัวเนี่ย1 ถึง 0เนี่ยเอาไปวางที่พระธาตุเก่าที่พระธาตุเก่าที่วัดแห่งที่ตรงพ่อหนานนั่นนะพ่อหนานก็เขียนเขาไปตามที่เขาบอกเนาะพ่อหนานเขียนเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เขียนแห้งๆกันหน่อยนะเอาไปขันเขาตอกดอกไม้ทูบไปจุดแล้วก็เอาเลขไปวางแล้วก็สักกรรมเพื่อไปพอเลขนั้นมันจะมีจุดมันเพิ่นจะจุดไว้เพิ่นจะหมายไว้ว่าเลขอย่างนี้นะพ่อหนานก็ไปไปอย่างเขาว่าเนาะมันก็ลูกหลานเขาเนี่ยพี่น้องเขาเนี่ยมันบอกคือเขาไปขอเลือกได้เขาก็ได้มาแล้วนะแต่เพิ่นครั้งเดียวนะต่อคนนะ ครั้งเดียวต่อคนครั้งต่อไปที่มาหลายนะพ่อหนานก็ทำประดังเขาบอกเนาะถามเขาบอกว่าเขียนเลข1 2 3 4 5 6 7 8 9 0นะ10 ตัว1 ถึง 0เขียนห่างกันหน่อยนะห่างกันมานิ้วก้อยนิ้วมือเนี่ยเอาไปวางกับขันเขาตอกดอกไม้ทูบเทียนไปปักขอเลขขอหวยพ่อหนานห้ามยังบัดตันหมดเตื้อมีเขียดน้อยแต่1มาวิดขาผ่านเลข5กับเลข6ตรงกลางเลข5กับเลข6มันผ่านตัวเลยนี่เขียดน่ะมันวิ่งไปเขียดตัวนี้มากเลยนิ้วหมกตัวพึ่งเนี่ยตัวต่อเนี่ยมันวิ่งป๊อกผ่านกับเลข5เลข6พ่อนางก็ไปแต่ง5 6ถูกแต่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังไอ้ว่าเจียวว่าได้ลบหลู่เนอะมันใช่ว่าพ่อนานว่าอยากจะบอกพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมาเอาเป็นบายาโมคือพ่อแม่พี่น้องปัจจัยเนี่ยตามความจริงที่เราได้ประสบมาให้ดีกว่าเนาะนะที่เราได้ประสบมาว่ามันเขาเล่นเป็นปน้องอย่าเป็นลุ้นนิดๆหน่อยๆไม่ใช่ว่างมงายนะมีแต่ได้ควกซื้อหมดเนี่ยมันใจอย่างอันพ่อหนานมันใจอย่างอันเนอะบางครั้งนี่อย่าไปซื้อก็มีถ้ามันมีลางสังหรณ์เนี่ยถ้ามันมีลางสังหรณ์ก็ซื้อก็ถูกแท้นะ ถูกแท้อย่างงวดที่แล้วเนี่ยไปดูในอินเทอร์เน็ตพ่อหนานแหละในเฟซพ่อหนานแหละอย่างนั้นแหละไกรสอนนาคานั่นน่ะเขาไปดูแหละถูกจะเป็น3-40 ใบ อันนั้นเป็นลางสังหรณ์พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังบัด
เจ้าประดานอู้กูฮกปุ้นเทศอย่างเนอเข้าไปดูที่ไกรสอนนาคานะเพจของปนานนะขีพิมพ์เป็นภาษาไทยจะอ่านเลยว่านะจะถูกมาประมาณเกือบ30 ใบเนาะ40 ตัว3 ตัว 3 ตัวนะครับอันนี้มาเชื่อประเดี๋ยวหลวงพ่อแม่พี่น้องท่านฟังคือปนานมีลางสังหรณ์ที่ปนานซื้อนี่นะถ้าบอกมีลางสังหรณ์นี้ปนานจะมาซื้อนะถ้าลางสังหรณ์มันมีจุกแต่เราเนี่ยฝันแปลกกันอย่างมันมาแปลกๆนี่นะก็ได้อยู่นะครับอันนี้แหละพ่อแม่เป็นนางท่านผู้ฟังมันเกี่ยวกับอธิษฐานจิตที่มันส่งที่เราได้อธิษฐานไว้นะมันมีเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับในการซื้อนะครับในการเสี่ยงโชคนะมันมีหลายปัจจัยเข้าหากันนะบางครั้งบางทีพวกนั้นก็บูชาเตียนนะเตียนพวกนั้นนี่นะเตียนท้าวเวสเทพเจ้าท้าวเวสสันตานเท้าเทพทันใจนะเท้าเทพทันใจกับแม่นางกวกนะจะตามคู่กันนะเท้าเทพทันใจกับแม่นางกวกจะจุดเตียนบูชาวันก่อนวันหวยออกวันหนึ่งมะแรงนะวันที่15กับวันที่30ก่อนหวยออกวันหนึ่งนะจะจุดเตียนนะอันนี้มันจะว่าโฆษณาถึงเตียนมีประสิทธิภาพอยากจะมาโฆษณาเตียนมาจ่ายเพราะนานบัดต้องการเนอย่างนั้นนะถ้าว่าคนไหนศรัทธาความเชื่อนี่มาเถอะนะครับศรัทธาความเชื่อว่ามันจะมีโชคมีลาภแต่กายเนี่ยมาเถอะนะเพราะนานมาจ่ายว่าต้องมาบูชาเตียนแล้วจะถูกเนอะมาจ่ายมันเป็นส่วนประกอบไม่ดีกว่าเนาะส่วนประกอบเพราะนานก็จุดเตียนนั้นเนี่ยก่อนหวยออกมันก็ได้กันเรื่อยๆอยู่นะบัดเจียเข้าไปดูที่ไกรสอนนาคานะเข้าไปดูว่าปนานถูกจริงๆนะอันนี้แหละก็ให้พี่น้องท่านผู้ฟังในพื้นบ้านล้านนาของเรานะเปิ้นหลายท่านหลายคนนี้อยากจะมีโชคมีลาภนะคนเฒ่าคนแก่ที่เอาไปดูในอินเทอร์เน็ต Facebook ตอนYouTube อย่างเงี้ยคนอายุเป็น70-80ถูกหวยก็มีนะคนแก่แล้วนะถูกหวยละถูกหวยเมื่อยามเฒ่าเลยเนาะเมื่อยามหนุ่มหมดถูกเลยนะเราเข้าไปดูประวัติของเปิ้ลหมู่นี้นะเปิ้ลจะฝันที่แปลกๆเปิ้ลจะฟังว่าฝันอย่างนั้นอย่างนี้นะมันเป็นลางบอกเหตุว่าเราจะมีโชคละเนอนะนี่แหละพ่อแม่เป็นนางท่านผู้ฟังคนเฮานี่ก็หวังอย่างนั้นหวังจะมีโชคมีลาภอยากจะมีเงินแสนเงินล้านน่าจะได้ใจปัจจัยได้ยินได้ตันอย่างเปิ้ลนี่เนาะเปิ้ลได้เป็นเจ้าภาพกฐินพระป่าอย่างเงาก็ไม่ได้เป็นเนี่ยถ้ามีเงินก็อยากจะได้เป็นเจ้าภาพกฐินพระป่าพ้องไกลเนาะก็มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าคิดเหมือนกันนะก็แล้วแต่ท่านจะคิดเนาะเพราะสิ่งเหล่านี้มันมีคู่บุญบานล้านนามันมาสมัยโบราณนะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเรื่องเลขเรื่องหวยเนี่ยนะเมื่อก่อนเปิ้ลห้องบักกองที่เนาะบักกองที่หวยเมื่อก่อนนี่นะแต่งเลขแต่งหวยนะสมัยก่อนนะเปิ้ลก็แต่งกันอยู่นะเปิ้ลก็เล่นกันไปจนถึงบัดเดียวเนาะก็เล่นกันซื้อกันนะมันเป็นอย่างที่มันติ๊กงอมแงมเลยนะมาทานบางคนกับมันมีสติ๊กนะมีแต่ได้พวกซื้อมีกับแปะไปนะเป็นหนี้เป็นค่าเปิ้ล แล้วก็ว่าถูกนี่นะมันมีนักหนึ่งพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังไปแจ้ว่ากันเลขอย่างเดียวบางท่านก็เล่นทั้งบอลทั้งอย่างว่าแต่งบอลแต่งอย่างว่ามันมีหลายอย่างนะ นะครับอันนี้เปิ้ลมาศาสนาพระพุทธเจ้าของเราเปิ้ลว่ามีสตินะมีสติที่ว่าเราจะทำมันอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยเราจะไปงมงายจะไปงมงายจนที่ว่าลืมคิดไปว่าหมดเนื้อหมดตัวแล้วมันมีสตางค์อะไรนะอันนี้ระมัดระวังไว้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนที่จะมาบ้านปนานไกรสอนก็ยินดีมาพิกร้ายไก่ดีนะครับทำสิ่งดีๆคือเกิดขึ้นนะไม่ต้องไปถามว่าปีนี้ปีส่งปีดวงบัดนี้ไม่ต้องไปถามละมาพิกร้ายไก่ดีนะครับทำพิธีกรรมโหดน้ำเขามินส้มปล่อยตามจารีตที่ทอยบ้านเฮาเมืองเฮานะครับแล้วเฮาก็จะได้เสกได้เป่าน้ำเขามินส้มปล่อยกระถามหาสังเกตหลวงธรณีสารเอกอย่างทั้งหลายนี่ครับเสกเป่ากระถาโบราณนี่นะมันมีจกมีลาบอันพ้นจากเคราะห์จากภัยทั้งหลายนี่ผีใส่คนใส่ตู้ล่องของไล่ลมพัดลมเพกินข้าวบัลลัมกินน้ำบัดลงผีตักผีตอครอบครัวแต่งแยกอย่างไกลนะก็ทำก็ให้มันดีขึ้นพิกร้ายอย่างไกลดีนะก็น้อมเจริญพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลาย
คราวที่แล้วติดแล้วคนนั้นอู้ไปมาได้บอกเบอร์โทรกับสุมาโดยหลายท่านหลายคนแต่จะว่าอู้โทรมาแหละบอกเบอร์โทรเนาะก็เดียวก็จดเนอะเกี่ยวกระดาษว่าเดียวนาทีนึงจะบอกคือนะครับเรื่องหีบกองของหมกเก่านี่ที่พนันได้เงียได้ตามนี่นะครับพลิกร้ายให้กายดีลดกระน้ำเขาเมนส้มปล่อยเป็นเคาะเป็นภัยอย่างทั้งหลายนี่นะลดเคาะลดภัยนะครับเสริมโชคเสริมดวงอย่างขึ้นมาให้นะให้มันดีขึ้นพลิกร้ายให้กายดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับก็น้อมเชิญกันมาเนอะบ้านพนันก็สอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับมันเป็นของเก่าของโบราณเป็นสายขาวพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังไม่ใช่ว่าสายดำสายขาวนี่เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้าของเรานะครับกระทองกระถาตัวบาลีทั้งหลายที่เป็นกระทองกระถานี่มาจากศาสนาพระพุทธเจ้ามาจากครูบาอาจารย์ต่างเจ้าที่เปิ้นหลงรับดับขันเปิ้นได้ทิ้งได้ละไว้เฮ้อเป็นสิ่งดีๆทั้งหลายนะครับก็น้อมเชิญเนอะมาบ้านปนันไกรสอนนะครับโทรมาที่082นะครับนะครับก็อันนี้เบอร์ปนันไกรสอนเนอะถ้าภายโจทย์บัตรนะเข้าไปดูทาง YouTube ก็ได้นะปนันก็จะว่าหลายๆรอบก็จะได้ยินจะได้จำไว้จะได้จดได้ง่ายนะเข้าไปดูที่ YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าไปดูที่เฟซปนันก็ได้ที่ไกรสอนนาคาหรือว่าม้าเสพนางก็ได้มี2เฟซนะก็ไปฟังหำรอบไปจดเบอร์โทรก็ได้เนอะก็น้อมเชิญกันทุกท่านทุกคนนะครับเรื่องที่ร้ายกาดีนี่เอาเตียนโจกเอาเตียนอย่างไปปุดจุมปุดจ้าเตียนแม่พระธรณีขายตีดินกะเตียนท้าวเวสสุวรรณแก้อาถรรพ์อย่างกะเตียนอินเกี้ยวมหามงคลเป็นโจกเป็นลาบนะหรือว่าเตียนเท้าเทพตันใจนะอันนี้เรื่องโจกเรื่องลาบเรื่องเชียงโจกเชียงลาบเรื่องเตียนแม่นางกวักเตียนป่าเงินป่าทองอย่างนี้นะคาถาพระก็มีว่าอมโตโตทุติโตโตโอกาสิบนวากะปันนวากะนี่เสกคาถาไปตลอดนะคาถาเทพเท้าทันใจก็อมจูจีจอตะจุนลงในสบุรีบันไห้นะก็ว่าคาถาไปตัวหน้ามันก็จะสมปรารถนาพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังอันนี้มาเชื่อบดีลบหลู่เนอะไผมีศรัทธาความเชื่อคนนั้นจะได้ประสบความสำเร็จถ้าบาเชื่อจะไปทำนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับถ้ามีความศรัทธาความเชื่อเราก็ยินดีเนอะมาบ้านประจันปนังไกรสอนยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับไผจะหามื้อจันมันดีเนอะไปตุปอดพระคืนบันใหม่กินแขกแต่งงานนะครับยกเสาเอกตันสาพระภูมิอย่างทั้งหลายนะพน้อมเจิญเนอะมาบ้านโปรดจานปนังกระสอนหรือว่าโทรมาถามก่อนว่ามื้อจันวันนี้เดือนนี้เสียยังเสีย59จะติดกับจันอีก60จะคันวันเดียวเนี่ยถามมาพ่อแม่เป็นน้องท่านผู้ฟังถามมาเรื่องการขันตั้งอย่างตั้งหลายเรื่องของจารีตที่น้อยบ้านเฮาเมืองเฮานี่อยากจะถามมันสิ่งใดนะครับมื้อจันวันดีวันไหนเป็นวันอมฤตจกวันไหนเป็นใจญาจกวันไหนเป็นวันเลิกเงินเลิกทอนมหาธโนเลิกนี่นะจะซื้อกระเป๋าสแกนเนี่ยต้องวันมหาธโนเลิกเนอะจะซื้อตู้เซฟสักตู้มาใส่สตางค์นี่นะต้องซื้อวันมหาธโนเลิกมหาธโนเลิกนี่เป็นเลิกเงินเลิกทองเลิกที่ยิ่งใหญ่เรื่องของการเงินการทองมันจะเข้ามาไหลมาเทมานะมาเชื่อประดิลบลูเนอะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังอันนี้ตามครูบาอาจารย์ท่านเจ้าพ้นบอกไว้เอามาอู้กันต่อเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังเนาะนะปนันอาจจะอู้เว้ยบ่หน่อยฟังบัตรฮักไม่บัตรขอสูมาด้วยนะเอามาจะอู้จะจ้าถ้าอู้จะจ้าเนิมมันก็อู้ได้น้อยเดียวนะเรื่องราวมันก็บ่ได้ไปหลากหลายเนาะนะครับก็อู้ไปให้มันได้น้ำได้เนื้อได้เยอะนะเอาอู้จ้ามันก็บ่ได้เรื่องได้ราวนักนะนั่นแหละห้อยตองของมาเก่าเนี่ยเรื่องมื้อจานบันดีเนอะจะซื้อรถซื้อราจะไปตุปอดพระคืนบันใหม่กินแขกแต่งงานยกเสาเอกตั้งสรรพระภูมิอย่างทั้งหลายนี่นะครับน้อมเจิญโทรมาหาพ่อหนานไกรสอนยินดีที่จะบอกเรื่องราวฮิมื้อจันบันดีคือกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ยินได้ฟังกันเนอะนะครับก็สิ่งดีๆทั้งนั้นที่พ่อหนานได้ออกรายการนะครับขึ้น 104.50 วัดไฟหินนี่โอ้เป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆเลยสถานีอื่นชิดซ้ายไปเลยนะครับเพราะว่าที่นี่เพิ่นได้ไลน์ได้เพิ่นเอาออกอินเทอร์เน็ต Facebook คือเอาไปดูกินรอบก็หันพ่อจานพ่อนานก็สอนอู้เรื่องราวเหล่านี้พ่อนานอู้ไปบ่ถึงชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยจะคนเข้ามาดูเยอะเลยมันจะฮู้ล่ะคนเข้ามาดูกินรอบที่คนนี่ฮู้เลยนะ
อันนี้แหละครับสิ่งดีๆที่อยู่ในพื้นบ้านล้านนาของเราเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆเลยนะก็ขอขอบคุณยินดีกับท่านพระครูสมภพวิสุวรรณวรกิจโจนะครับห้องส่งสถานีวิทยุขึ้น 104.50 นะครับตั้งอยู่ที่วัดฝายหินพระด่านไกลสอนก็ได้ออกทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา8 โมงถึง 9 โมงก็มาฟังกันพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนก็ฟังกันอยู่ก็ขอขอบคุณยินดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับทุกท่านทุกคนที่เป็นแฟนรายการของพ่อจารย์พ่อนันไกรสอนนะทางท่านบางคนก็เข้าไปดูทางอินเทอร์เน็ต Facebook โอ้ทางกรุงเทพเพิ่นก็ฟังที่ไหนเพิ่นก็ฟังกันแล้วเพิ่นก็ส่งเพิ่นกดข้อความเข้ามากดถูกใจกดอะไรอย่างซับสไครบ์อย่างกดเข้ามาถูกใจนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งดีๆที่พ่อนันไกรสอนได้หยิบยื่นให้กับคนทั้งหลายพื้นบ้านล้านนาของเฮาหรือว่าเป็นญาติธรรมเป็นนักศีลนักบุญในศาสนาพระพุทธเจ้าของเขานะพ่อนันไกรสอนได้หยิบยื่นให้กับท่านทุกท่านทุกคนที่พ่อนันได้ได้เรียนมาเป็นกระท่องคาถาปัญญาภูมิปัญญาสิ่งดีๆทั้งหลายนะที่ได้หยิบยื่นให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็มีท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ตอบรับมาเยอะมากๆเลยก็ขอขอบคุณยินดีแต่เลยที่พ่อนันไกรสอนได้อู้จ๋าคือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังได้ยินได้ฟังแล้วก็มีหลายท่านหลายคนเพิ่นก็สนอกสนใจนะครับก็เข้ามาฟังมาโทรมาถามมาไลน์มาเฟซมาอู้กันทางเฟซทางไลน์ก็มีนักมีหลายเนาะอันนี้แหละครับเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆเลยนะครับเป็นสิ่งดีๆนะถ้าเป็นไลน์เป็นเฟซเนี่ยเอาโทรเอาพิมพ์อู้กันเนี่ยบ่ต้องเสียตังค์หรอกโทรทางไลน์ก็บ่ต้องเสียตังค์มันเสียรายเดือนเสียรายวันแล้วมันต้องเสี่ยงมาสมัยก่อนโอ้จะโทรโทรศัพท์กันนี่คำเดียวก็ตังค์หมดกันเนี่ยก็ตังค์หมดประเดี๋ยวนี้โทรทางไลน์นะสบายเลยนะครับเอาเลยเวลาน้อยเดียวพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายนะทุกวันอาทิตย์มาฟังพ่อนันไกรสอนนะครับตั้งแต่8 โมงมาเจ้าถึง 9 โมงนะทุกวันอาทิตย์เลยสถานีอื่นมาเกี่ยวกันนะเกี่ยวกันก็เฉพาะสถานี 104.50 นะครับคลื่นวัดฝายหินนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเป็นสถานีที่ยอดเยี่ยมเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากๆวันนี้นะครับจะได้คืนเวลาให้ทางสถานีเปิ้นไปนะก็ขอขอบคุณยินดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังนะครับแฟนรายการของพ่อจารย์พ่อนันไกรสอนทุกท่านทุกคนคืออยู่หมอนกินวันกันจะอยู่กับลูกกับเต้าอยู่สถาบันครอบครัวคือมันมีความสุขนะมีจกมีใจนะครับคิดอะไรก็สมมาตรปรารถนานึกเงินก็ได้เงินนึกทองก็ได้ทองมีจกมีใจนะครับขอคือมีความสุขความสำราญมั่นใจกันทุกท่านทุกคนวันนี้ลำลาไปก่อนหมดเวลาหมดนะครับวันติดหน้าก็มาปะกันทำไมวันนี้ยกมือ10 นิ้วไว้สาจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังปะลังสาธุ วันนี้เป็นวันพระขอเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านมากลั่นจิตให้ใสกลั่นใจให้เป็นบุญด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญจิตภาวนาน้อมจิตให้เข้าถึงพระรัตนตรัย